ามสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีค
คนเข้าวัดนอนจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญA55 A35 5G ลดสูงสุด1,000ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมาพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
ยงคืนทำบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันเสาร์สวดมนต์ Swinson Strawberry Nutellaดอกบัวดอกหนึ่งตึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงปลักมองเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอก
คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธะ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปรมีมาเป็นนวโลกุตรธรรมปกเกล้าเกษาปกห่มหักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มหักษาศรัทธาสาธุชนคนดีเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามเจ้ารายการพิเศษตั้งสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งออกอากาศจากวัดฝายหินและวัดปากตางเจริญโดยครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจได้เมตตาเชื่อมสัญญาณลิงก์สัญญาณไปยังพื้นที่ที่ครอบคลุมตั้งเจียงใหม่ตั้งลำปางตั้งเจียงไฮ้หลายสถานีด้วยกันในช่วงเวลานี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่รายการอยู่ในขณะนี้ซึ่งขณะนี้อาตมาก็ได้ออกอากาศอยู่ที่วัดแม่ห้องไคร้ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งศรัทธาญาติโยมหลายท่านก็ที่ฟังรายการอยู่ประจำก็คงจะรับทราบแล้วว่าที่วัดแม่ห้องไคร้วันนี้จะมีถือว่าเป็นปอยหลวงเนาะปอยหลวงฉลองสมณศักดิ์พัดยศและถวายทานเสนาสนะของวัดแม่ห้องไคร้สัญญาบัตรพัดยศสมณศักดิ์ของท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาอาจารย์ที่มีจิตใจเสียสละเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาแล้วก็เป็นพระสงฆ์นักจัดรายการของเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาด้วยท่านอาจารย์และก็คณะศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้านท่านอาจารย์ได้รับสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศเป็นพระครูชั้นเอกเทียบท่านเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงก็ถือว่าขึ้นไปแห่มขั้นกับพุละเป็นเจ้าคุณละเนาะซึ่งตุลุงก็เป็นตีห้าของคณะศรัทธาญาติโยมพี่น้องในอำเภอดอยสะเก็ดของเฮาซึ่งโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดบ่มีไผที่บ่ฮู้จักตุลุงฮู้จักจากผลงานจากการความเสียสละจากการทำคุณงามความดีของตุลุงไปช่วยการช่วยงานของคณะสงฆ์วัดวาอารามต่างๆวัดน้อยวัดใหญ่ไปหมดไปช่วยเปิ้นทาตุลุงเปิ้นมีเวลาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไปทุกงานเกือบจะทุกงานโดยซ้ำไปในพื้นที่บนป่าบนเขาบนดอยสำนักสงฆ์ต่างๆที่ตุลุงได้ดูแลอยู่ตุลุงกับไปเฟื่อฝ่ายไปช่วยไปเหลือเปิ้นอยู่ตลอดเวลาก็จึงทำให้ลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึงสมณศรัทธาครูบาอาจารย์ก็กึดลำเปิงว่าโอ้ตุลุงจากผลงานคุณงามความดีที่ตุลุงได้ทำมาทำให้เป็นที่ยอมรับตึงฝ่ายปกครองตึงภายในและภายนอกเพิ่นก็จัดการจัดงานเพิ่นก็มอบสัญญาบัตรพัดยศมาให้ก็จำเป็นจะต้อง
มีการฉลองสมโภชเพื่อจะอย่างน้อยเนาะก็เป็นมังคละแสดงความยินดีเป็นมุทิตาที่จะ ได้ทำเพื่อตุลุงเปิ้นนะปกติเฮาทั้งหลายได้แต่รับความช่วยเหลือจากตุลุงตอนนี้ตุลุงเปิ้นได้รับสัญญาบัตรลูกละช่วยเกาะสัญญาณที่ลำปางเป็นเพลงอันปออกอากาศที่วัดแม่ห้องไข่ลูกจะสาธุลูกต่างลำปางเป็นเพลงอยู่เนาะก็เลยว่าเป็นเพลงนี้เอาออกอากาศดีกว่าก็สถานก่อตุลุงได้ช่วยการช่วยงานคณะสงฆ์ช่วยงานพี่น้องชาวบ้านส่วนราชการโรงเรียนรพสตอสมท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดถึงหน่วยงานองค์กรต่างๆนี่มาโดยตลอดจริงๆสถาญาติโยมอาตมานี่ติดตามเป็นแฟนรายการของตุลุงโดยติดตามใน Facebook เป็น FC คนหนึ่งใน Facebook ของตุลุงก็จะหารกิจกรรมที่ตุลุงไปทำร่วมกับหน่วยงานองค์กรต่างๆตลอดมาเดี๋ยวก็ไปทำถนนให้โรงเรียนเดี๋ยวก็ไปเทลานให้พี่น้องอสมไปทำที่จอดรถรพสตวัดวาอารามต่างๆนี่บ่ต้องอู้ถึงสถานแม้กระทั่งของเทศบาลกาของอบตกาของพี่น้องชาวบ้านไปแปลงแผ่วกาดฮือศรัทธาบุญน่ะนี่คือพระสงฆ์ที่มีจิตใจตีงดงามมีความเสียสละสถานตุลุงเป็นผู้ที่บ่คิดเล็กคิดน้อยนะใครมาขอความช่วยเหลือไอ้ยังตุลุงบ่มีข้อแม้สักอย่างถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็ทำทุกงานอย่างที่ว่าแม้กระทั่งเพิ่นมาขอตุลุงช่วยแบ่งการให้จิมเตอะตรงนี้มันมีปัญหาการที่แบ่งเก่ามันล่ม โอ้เขาก็บ่แบ่งคนเดียวมากวนตุลุงน่ะตุลุงก็ใจดีใจงามสถาไปแบ่งการไปปกหางสร้างแบ่งให้เปิ้นก็เป็นงาน เป็นงานที่สงเคราะห์อนุเคราะห์พี่น้องชาวบ้านเนาะโดยเฉพาะงานขาวดำก็ดีงานมงคลก็ดีที่มีในบ้านในจองในชุมชนในพื้นที่ตำบลพื้นที่อำเภอที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดกับตุลุงถ้าเปิ่นได้ข่าวก้าอย่างก็ไปละแต่งานศพนี่จะต้องไปดูแลไว้อย่างใดจัดอย่างใดทำอย่างใดไปเอาของที่ไหนมาจัดมาวางก็เลยเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้ใจศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้านเนาะตลอดถึงสมณะศรัทธาต่างๆที่เปิดนั้น มีเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์หรือว่าได้ร่วมงานกับตุลุงอาตมาภาพเองนี่มาฮู้จักกับตุลุงนี่ 3-4 ปีที่ผ่านมาได้ติดตามการทำงานของเปิ้นศรัทธาญาติโยมเป็นคนบ่นิ่งฮื้อไผนะกึดอย่างใจเนี้ยอย่างโอเคเนี้ยตกลงนี่นะบ่นิ่งละนะศรัทธาอันใดดีเนี้ยก็เนี้ยอันใดดีทำก็ทำบางครั้งบางทีไผจะบ่ฮู้โดยซ้ำไปว่าตู้เจ้าตนนี้เป็นไผนะยาการอย่างพระหน่อยศรัทธาญาติโยมเก็บขยะกวาดใบไม้ใบตอกทุกอย่างที่มาเรียบร้อยใจไผบ่ได้ก็ใจตัวเก่าจึงทำให้ปฏิปทาที่เฮาหันกันทั้งหลายนี่ศรัทธาอาตมาว่าบุคคลที่หาได้ยากนี่ก็คือตุลุงเป็นหนึ่งคนที่อาตมาคิดว่าถ้าเปิ่นบ่อยู่แล้ววันหน้านะต่อไปตั้งหน้านี่จะเป็นตำนานของคณะสงฆ์เมืองไทยของเฮาของคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดและตำบลแม่โป่งที่นี่สถาน คนจะหาคนทำงานอย่างนี้ก็หายากแต่สถานพี่น้องบางคนนี้ถ้าบ่ใจงานตัวก็บ่ยากแล้วนะมันมีหลายอย่างความคิดของคนเปิ้นว่าคนเฮาเกิดมานั้นยืนอยู่คนละที่กันหมดละบ่มีไผที่ยืนอยู่ที่เดียวกันซ้อนกันอยู่เพราะฉะนั้นมุมมองของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปความคิดของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปตุลุงมีอย่างจะประชาสัมพันธ์ตอนเจ้านี่ก็มีแต่ละตะกี้ได้ยินตุลุงข่าวจัดหลายเรื่องนะ ตุลุงก็ เดี๋ยวก็ช่วงแหมสักชั่วโมงไปต่างหน้านี่ศรัทธาญาติโยมต่างบ้านต่างจองกันเริ่มทยอยกันมาพวกลักษณะคนขอบคนคว้าลงงานนี้เป็นงานใหญ่เนื่องจากผู้บริหารผู้จัดการบดีนี่ยุ่งวุ่นวายตึงจังซอก็มีสองรอบเจ้ากับรอบบ่าย
แล้วก็ไปพอมีรอบค่ำเห็นนะอย่างซอนี่ก่อนจะจบนี่ก็มีเพลงเห็นอยู่แล้วก็มีดนตรีมีลำวงมีการแสดงหลายอย่างต้องแยกส่วนเป็นส่วนโอ้ฟังตุลุงบริหารจัดการแล้วถ้าเฮาเนี่ยนี่มึนตึบเลยแต่ถ้าจังซอไปเอาไฟจากบ้านนั้นแห่เกาะไฟจากหั่นดนตรีเกาะไฟจากหั่นอันนั้นเอาไฟจากนี่มีบริหารจัดการหมดแต่ถ้าอันนี้คือเรียกว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการจัดงานในการจัดงานสถานที่ติดเตรียมงานครั้งนี้สถานถ้าเฮามาหารถ้าศรัทธามาหารจะหารว่าโอ้ดอกไม้สดก็ดีดอกไม้แห้งก็ดีที่เอามาจัดทุกอย่างที่เอามาจัดนี่เป็นถือว่าเป็นของที่หายากศรัทธาญาติโยมถ้าบ่มีฝีมือบ่ใจคนมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญใจยะอย่างนี้นั้นยะได้ยากเลยแต่ว่าตุลุงก็มีทีมงานโดยมีลูกศิษย์ลูกหาที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ก็ได้มาทำเป็นลักคือกับตุลุงเนาะประดับประดาตกแต่งสถานที่โต๊ะบูชาก็ดีตลอดถึงที่โต๊ะตั้งอาสนะเสนาสนะที่ครูบาอาจารย์นิมนต์เปิ่นมาประดับประดาอย่างสวยงามทุกมุมทุกจุดสถานปล่อยแม่มาหานี่จะถือว่าจะอึ้งเลยว่าโอ้เปิ่นจัดงานใหญ่ตะใหญ่ว่าเนาะอาตมาหานี่ก็อึ้งเหมือนกันว่าทำได้อย่างใดตุลุงก็ว่าทำไปถึงวันนะกะทำวันนี้ได้ต่ออีวันผูกได้ต่ออีคิดไปทำไปนะตุลุงเป็นตินักวางแผนศรัทธาเนาะก็วันนี้เนอะศรัทธาอู้เอิญจนไปยังศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายที่ฟังรายการนี้เวลายังบ่สายเตื้ออู้ง่ายๆว่าลำปางถ้าจะมาก็ตันอยู่เนอะลำปางพี่น้องลำปางฟังประเดี๋ยวนี้โอ้อาจารย์ตันอย่างไรเวลาตอนนี้7 โมงปลายพิธีจะเริ่มที่นี่ประมาณ9 โมงครึ่ง9 โมง10 โมงประมาณนี้นะศรัทธา10 โมงก็ถือว่าส่งเข้าสู่พิธีเรียบร้อยก่อนประกอบพิธีทางศาสนาไหว้พระหับศีลอย่างต่างๆเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิเสนาสนะแล้วก็จะลองมุทิตาสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศถึงกับตุลุงก็จะเริ่มพิธีทางสงฆ์ประมาณนั้นแล้วก็ตอนบ่ายเพิ่นก็ยังมีแห่ขวัญตาลเข้าอยู่มาบัดตันพิธีสงฆ์ก็ตันพิธีมากินข้าวกินปลาด้วยกันมาพอเปิ่นแห่เปิ่นฟ้อนเข้าวัดเข้าวามาว่าขวัญตาลจากหัววัดต่างๆจะเข้าวันนี้ขวัญตาลพี่น้องบ้านเฮานี่เข้าแต่คืนสถาปัตย์หัวพ่อจะตกหมอนสถากำลังจำวัดอยู่เนาะประมาณ4-5 ทุ่มแล้วก็5 ทุ่มปลายนี่โอ้ขวัญตาลพี่น้องเจ้าบ้านเปิ่นเข้าปัดต่อสนันปันปื้นเปิ่นมีกัน4 ปอกบานสถาแต่ละปอกบานเอาดนตรีชุดใหญ่เครื่องใหญ่มาเอาใส่รถใส่ลากันมาตึมนะ ตัวเจ้าที่จำวัดอยู่ในวัดสะดุ้งตื่นกันมัดสถาสนันตันแตะเนาะที่มันเป็นกระจกก่อชันเพี้ยแข่งนะเป็นหลังคาสะเทือนเพราะจะดิบปิวเนอะอันนี้ก็คือสถาพี่น้องเจ้าบ้านเปิ่นม่วนนันสันเล่ากันอูเล่นกันตุลุงว่าตู้เจ้าได้สมณศักดิ์เปิ่นยังบ่ม่วนเจ้าเขาเนาะ เจ้าบ้านนี่เป็นม่วนนะสถา ม่วนเจ้าบ้านเปิ่นม่วนใจเปิ่นดีใจกับตุลุงของเปิ่นดีใจกับครูบาเจ้าของเปิ่นที่อยู่ประจำวัดที่นี่เป็นพระสงฆ์ที่มีคุณภาพเป็นคณะเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณธรรมเป็นพระสงฆ์ที่มีจิตเสียสละจึงได้รับพระราชทานอันสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศเพิ่มเข้ามาเดิมก็เป็นพระครูชั้นเอกอยู่แล้วนะสถาอันนี้เอกพิเศษเทียบเทียบรองผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงอันนี้ก็ถือว่าสมณศักดิ์สัญญาบัตรขยับสูงขึ้นจากอย่างสถาสูงขึ้นจากการกระทำจากผลงานของตุลุงบ่ได้ไปขอไปเซาะไปซื้อมาแต่ประการใดตำแหน่งอย่างนี้บ่มีการซื้อการขายสถาซื้อหาบ่ได้ต้องสร้างสมคุณงามความดีเอาเองแล้วก็ต้องสร้างสมคุณงามความ
ดีแบบบ่หวังผลหยังทำไปคณะสงฆ์ผู้รักผู้ใหญ่เปิ้นหันเปิ้นก็จะทำเรื่องเสนอขอมาในที่สุดเนาะสถาญาติโยมตั้งในตัดสัญญาณมาตั้งเพศได้เลยเนอะลูกตัวลูกทุกตะวันทดสอบ2 3 4ตอนนี้ก็ขยับสลับซับเปลี่ยนจากไมค์ของมิกของเครื่องเสียงของตังวัดฝ่ายหินมาเป็นไมค์ของส่วนกลางตัดระบบไปพุ่นเนอะตุลูกตะวันอยู่ตั้งหลังนี่ก็ตัดระบบไปแล้วยังสถาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนอะก็ยังมีเวลาพี่น้องตั้งเชียงใหม่บ่ต้องอู้ถึงตะกี้ว่าลำปางยังมาตันอยู่ตัดเชียงใหม่นี่ก็ซ้ำตันนะหลายคนที่อยู่เชียงใหม่บ่เคยมาที่นี่กำเตือได้แจ้งมาได้ถามมาที่อาตมาว่าท่านอาจารย์ไปวัดแม่ห้องไทยไปตังใด บอกมีไลน์ก็อีแม่มีดีละมีไลน์ก็ปักมุดส่งไปฮื้อก็มาตามนั้นเนอะสถานไผ่ที่ยังมาบัดถูกกำเตือทักทายมาได้ทักทายมาที่เบอร์0808844173หรือว่าจะโทรมาให้มาหอมก็ได้เนอะวันนี้มีติดกระเป๋าอยู่น้อยนึงสถานจะให้จะหอมอย่างใดก็บอกมาเลยบอกมาได้เลยเนอะจะดูแลบริการคือแต่จะเป็นนักให้เจนนะหอมกำหมื่นนี่หมดสิทธิ์กำปันกลมได้นะเอากำ10กำ20กำ100อย่างนี้แจ้งมาได้ก็จะใส่ซองถวายแต่ว่านี้ก็มีญาติโยมจากทางลำปางได้ฝากปัจจัยมาเพื่อจะร่วมบุญกับงานจะลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศของตุลุงลำปางก็3 4 5ท่านได้ถวายกับตุลุงไปแล้วเนอะแม่กาบแก้วสีอินแก้วแม่แก้วกัดโป่งนะแม่คำป่านแล้วไผ่แฮมแต่ว่าเอาหือตุลุงไปแล้วจำได้ละนะส่วนไผ่ที่จะเพิ่มเติมถวายปัจจัยให้หอมมาก็แจ้งบอกมาได้เนอะสถาญาติโยมทั้งหลายไปปังปอยแต่ว่าแม่มีชัยพิญโยภาสแม่อามกดคำแม่หลายแม่เนอะ เพื่อนก็ได้ร่วมบุญเอาพุทธาบัตรตันบัตรตันมาถวายเพื่อจะมาร่วมลงทานเจริญปอนแม่สมใจลูกเขาไม่แม่ร้อยเนอะแม่สมใจปีบ้านใหม่100แม่ใช้พี่นะใส่120โอเคตกลงแม่สมใจปีบ้านใหม่บ้านกวยหลวงทำบุญที่ไหนร่วมบุญโดยตลอดเจาะว่าหากินคนเดียวเนาะเป็นแม่ค้าขายกระเทียมขายหอมได้สตังมาก็ทำบุญเลี้ยงอาตมาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงตนตัวไปดูแลตัวเองไปดูแลครอบครัวไปแล้วก็เอามาทำบุญแม่สมใจปีบ้านใหม่เนาะได้อยู่ที่บ้านกล้วยหลวงเนอะสถาอำเภอแม่ทะเจริญปอนอนุโมทนาบุญขอบคุณโยมแม่อยู่ดีมีสุขเนอะสถาพี่น้องต่างเชียงใหม่ที่ว่าไปเนาะถ้าไผ่มาบัถูกอธิบายง่ายๆเชียงใหม่ลำปางลำปูนถ้ามาสายที่มันเข้าสายในลัดเลาะมาทางหู้ตางก็ดีแต่ถ้าบอกหู้ตางมาสายใหญ่เลยมาสายใหญ่นิสธามาทางถนนซุปเปอร์เนาะสันทรายเชียงใหม่ไปเชียงไฮ้เนอะถนนซุปเปอร์เชียงใหม่ไปเชียงไฮ้เลยแยกเข้าอำเภอดอยสะเก็ดตรงมาทางเชียงไฮ้มาจนถึงแยกที่มันจะไปเขื่อนแม่กวงเขื่อนทางซ้ายนี่เพิ่นจะบอกว่าเขื่อนแม่กวงเลี้ยวซ้ายเข้าเขื่อนแม่กวงเลี้ยวขวาเนี่ยตรงข้ามกันนะซอยหรือว่าหนทางจะอยู่ตรงข้ามกันเลี้ยวขวาจะเลาะคลองชลประทานอันนั้นก็คือทางที่จะมาวัดแม่ห้องไคเนอะสถาน
มาทางนั้นเลยเลาะมาเลยเลาะเข้ามาเรื่อยๆบ่ต้องสนใจมันตรงมาอย่างเดียวจนถึงไฟแดงจนถึงแยกไฟแดงแยกตรงนั้นมันจะเลี้ยวซ้ายยากหน่อยเนอะ แยกไฟแดงหันมันจะเลี้ยวยากหน่อยก็เลี้ยวได้อยู่เนาะสถานเลี้ยวติดตรงนั้นนะแยกไฟแดงหันก็เลี้ยวซ้ายเรียกแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายเข้ามากับนั้นก็ตรงมาอย่างเดียวตรงมาแหมสักหลายกิโลอยู่แล้วก็จะหันป้ายเข้าวัดแม่ห้องไคล้จะหันป้ายงานของตุลุงเนาะจะลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศถวายทานเสนาสนะก็จะหันป้ายตุลุงขึ้นอยู่มีธงมีอย่างอยู่ศรัทธาก่อนเลี้ยวเข้ามาเลยเลี้ยวจากปากทางติดซุ้มติดป้ายตุลุงมาถึงกิโลศรัทธาก็จะมาถึงวัดละอันนี้สำหรับคนที่มาตั้งเชียงใหม่ตั้งเชียงไฮ้ก็เหมือนกันเชียงใหม่ตะกี้เลี้ยวขวาเชียงไฮ้ก็เลี้ยวซ้ายเอาปากทางเข้าเขื่อนแม่กวางเป็นหมอกเนอะจะง่ายหรือว่าไผ่หู้ตางก็เข้าตีโครงการหลวงห้วยแม่ห้องไคล้ตรงมาเรื่อยๆถ้าลำก็ถามยามฮั่นไปจังใดแม่วัดแม่ห้องไคล้ก็โดยหนทางมานั้นเนาะศรัทธาเนาะก็จะถึงวัดแม่ห้องไคล้ส่วนคนเชียงใหม่แม่คือนี่บอก หมู่ตำบลแม่คือหมู่ดอยสะเก็ดนี่ส่วนใหญ่ฮู้กันละเนาะพี่น้องสันกำแพงก็ดีสารปีก็คงจะเคยมากันสันทรายนี่คงเคยมากันวันนี้ทราบว่าพี่น้องทางลำปางก็จะโดยมาแห่งหลายคนหลายคณะอยู่พี่น้องทางเมืองฝางขณะนี้กำลังเดินทางอยู่ทางญาติโยมจากทางเมืองฝางเอาโรงทานมาโดยอินโนคุณโยมกนกพิชัยนารัตน์นานาพันธ์อำเภอฝางก็เอาโรงทานมาโดยที่อำเภอฝางก็ใกล้ๆบักกี่วันและสถานนับจากนี้ไปแห่งบักกี่วันก็จะมีงานเข้ากับลูกขมูลที่วัดโสพนารามวัดห้วยงูในบ้านห้วยงูในมีการเข้ากรรมของคณะสงฆ์อำเภอฝางคณะสงฆ์ตำบลสันทรายจะไปเข้ากรรมปฏิบัติธรรมลูกขมูลกรรมที่ลูกขมูลกรรมทุดงควัดที่วัดโสพนารามห้วยงูในวันที่28ถึงวันที่31นะก็ครูบาอาจารย์เคลื่อนสีขาวก็ที่จะได้ไปกันหลายรูปหลายองค์อยู่แล้วก็ครูบาอาจารย์ตั้งอำเภอฝางเป็นหลักเนาะตำบลสันทรายเป็นหลักในการไปปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็เจริญปอนเนอะศรัทธาพี่น้องทางเมืองฝางก็ดีทางเชียงใหม่ไปจะไปร่วมบุญหอมบุญในงานนี้ก็เจริญปอนไปร่วมกันได้อาตมาภาพและครูบาอาจารย์เคลื่อนสีขาวในฐานะที่มีกิจกรรมมีงานของเคลื่อนสีขาวคุณโยมและคณะศรัทธาวัดบ้านห้วยงูในนี่เปิ่นมาร่วมการร่วมงานร่วมกินร่วมทานตลอดก็บ่ลืมบุญลืมคุณซึ่งกันและกันเนาะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเปิ่นเฮาเปิ่นคนเฮามันบ่แน่บ่นอนวันนี้เขาอาจจะอยู่ในฐานะที่คือความช่วยเหลือคนอื่นแต่วันอื่นถ้ามีงานกับเขาก็เป็นธรรมดาที่คนอื่นเพื่อนจะได้มาช่วยเหลือเติมกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันมีน้ำบ่มีเรือน้ำก็ไหลไปบ่ได้บ่เกิดประโยชน์หยังมีเรือบ่มีน้ำก็จะไปแล่นที่ไหนสถานมันก็ยากเนาะศรัทธาพี่น้องจากห้วยงูในพูดถึงตึ้มได้โอ้มาถึงแล้วกะโอ้ติลงทานอยู่นี่ตุลงเนอะท่านอาจารย์ใหญ่ผู้ซื้อว่าจะจัดพิเศษเนอะลงทานอยู่ตรงไหนบ่ฮู้เนี่ยป้ายมันป้ายลงทานอยู่ท่าใดตุลุงเอาซ่อนไว้ที่ไหนเนอะโยมน้องจำเนียนกันทาทองจากลำปางเจริญปอนครับผมทำอาหารครับอีป่อบุญทาทีละโพครับผมก็จะขอหอมบุญกับวัดท่านพระแม่ของไทยสัก200เนื้อท่านเด้อป่อบุญทาทีละโพแม่จำเนียนกันทาทองแม่จำเนียนกันทาทอง200 บาทปั่นกันก้นเกิงเด้อ
ครับผมไม่จำยันจะโอนไปอื่นเด้อ สาธุอีป่ะครับสาธุสาธุตุลงเป็นน้องห้วยงูในมาแล้วถามว่าโรงทานอยู่ตั้งใดตั้งไหนน่ะตั้งแล้วล่ะเรียบร้อยมาแล้วป่ะไปปั่นปอนเจ้าอาวาส พี่น้องห้วยงูไงมาถึงแล้วเนอะออกปุ้นมาตั้งแต่ตี 4สดาเป้าตลอดหยอดหลับหยอดนอนเนาะตื่นแจ้งบ่เจ้ามาอากาศเย็นอากาศหนาวเฮียเพราะว่ามันมีหมอกมีอย่างวิ่งเร็วบ่ได้เนาะตี 4ก็มาถึงเอาตอนนี้ก็ถือว่ามาจัดเร็วละเนาะขอบคุณเนอะพี่น้องต่างเมืองฝั่งห้วยงูในวันที่28 29 30 31นะปะกันที่ห้วยงูในไปหนาวงอนเพื่อนแหมะสถาวันนี้นี่อุณหภูมิอยู่ที่11 องศาเนอะที่นี่นะตอนนี้ถ้าจะขยับขึ้นแล้วเนาะเจริญพรแม่เพนนะลำพูนเจ้าจะตังค์200แล้วเนี่ยต่อใดก็200 บาทหอมฮื้อตู้ลุงแดง100ตู้ลุงแดง100ค่าน้ำมันนั่นค่าน้ำมันเท่าโอ้การน้ำมันสบายบุญทีเนี่ยสาธุการน้ำมันเห็น100ยังอี้ได้กำไรอยู่เนาะเจ้าได้กำไรสาธุนะแม่เนออนุโมทนาบุญเจ้าสาธุเจ้าสาธุแม่เพนนะลำพูนพี่น้องลำพูนนะอยู่แถวดอยติคณะสถานแม่เพนนี่โอ้ทุกการทุกงานเหมือนกันเนอะแม่สมใจปีบ้านใหม่100 บาทป่อบุญทาจิรโพบ้านน้ำท่งบ้านน้ำท่ง200 บาทนะพร้อมกับครอบครัวเพื่อนนะโยมน้องจำเนียนโดนโยมน้องจำเนียนตัวก็ต้องขอบคุณแล้วก็ใหม่ตะกี้นี้ก็แม่เพนนะลำปูนร่วมบุญมาแฮม200 บาทนะ200 บาทนี่ฮักคือการน้ำมันลดตู้เจ้าลำปางเห็น100สาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเด้อมาจากตังเจียงใหม่ก็มาถ้าไผ่บะเกยมากำเตือมาตังดอยสะเก็ดต่างเส้นทางที่เขาจะไปเจียงไฮ้เด้อศรัทธามาถึงเขื่อนแม่กวางป๊บนะแม่กวางเลี้ยวซ้ายแต่เฮาบ่เลี้ยวซ้ายนะเฮาเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามาก็ตรงมาจนถึงแยกไฟแดงตรงมาไก่อยู่ศรัทธาประมาณหลายกิโลอยู่บ่ต้องห่วงตรงมาเลยบ่มีหลงเลาะคลองชลประทานมาเลาะคลองชลประทานมาจนถึงไฟแดงแยกไฟแดงนั้นเลี้ยวซ้ายก็จะมาวัดแม่ห้องไคร้เลี้ยวขวาก็จะเข้าไปทางดอยสะเก็ดทางพุ่นนะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยตรงไปก็ไปไหนมั่วเนอะ ตรงไปก็จะพดบันทิเวือนกันพดออกทางหลับปูนเวือนเนาะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะมาถึงปากทางเข้าวัดแม่ห้องไคร้จะมีป้ายไวนิวใหญ่ๆอยู่หั่นเนาะจะลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศพระครูชลทานพิทักษ์สถากัดตรงเข้ามาเลยนี่ก็หากันบ่ยากเด้อถ้าจากเจียงไฮ้มาเข้าได้2 ที่เข้าที่โครงการหลวงแม่ห้องไคร้ที่1แล้วก็เข้าที่วาดตะกี้ถ้าเจียงใหม่เลี้ยวขวาถ้าเจียงไฮ้ก็เลี้ยวซ้ายพอที่เขื่อนแม่กวางดีๆเลยสถานีตำรวจมาเนาะเลยโรงเรียนอย่างว่านะดอยสะเก็ดวิทยาคมจ้ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะถึงสถานวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่หมู่เฮาทั้งหลายเนาะอันเป็นลูกศิษย์ลูกหาสัตติวิหาริกก็ดีอันเป็นศรัทธาญาติโยมที่ได้เพิ่งบุญครูบาอาจารย์ตลอดถึงได้เป็นแฟนรายการวิทยุที่ท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ได้จัดรายการทางสถานีวิทยุตลอดมานะทุกวันศุกร์เนาะศรัทธาท่านอาจารย์ก็จัดเทศน์ธรรมพื้นเมืองเอาเรื่องราวดีๆมาฝากมาแบ่งมาปั่นให้กับหมู่เฮาศรัทธาท่านเจ้าทั้งหลายครั้งคราวนี้ครูบาอาจารย์
มีการมีงานกับตัวเนาะฉลองตานเสนาสนะพร้อมกับฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนี่ยสถานเพิ่นก็จำของได้ของใหญ่ของดีมาอย่างนี้ต้องมีการฉลองอบรมสมโภชเพราะมันเป็นตำแหน่งเป็นสิ่งที่มีความหมายเนาะต่อการทำงานเปิ่นพระราชทานมาก็ต้องมารักษาคุณงามความดีมาสร้างคุณงามความดีการต่อไปเฮาทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็แสดงมุทิตาต่อครูบาอาจารย์ในวาระในโอกาสอันสำคัญของเปิ้นวันนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวของเฮาเดินทางมาหลายรูปหลายองค์เนอะหลวงพ่อใหญ่พระครูปฏิภาณธรรมทินพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอยก็ตอนนี้ออกเดินทางแล้วเนาะเดินทางสักจำลำสักแหมบะเมินก็จะมาถึงละหลวงปู่ดอยหรือว่าพระครูปฏิภาณธรรมทินแล้วก็จะมีตังครูบาวรรณชัยท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทตอนนี้ก็ออกเดินทางจากวัดหนองผาขาวและท่านพระครูสถิตสารคุณท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ทุกปีวันใหม่หลายรูปหลายองค์เนาะก็จะเดินทางมาเนอะสถานเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นผู้มีมิตรสหายเยอะนะสหายธรรมกัลยาณมิตรธรรมอยู่กว่าเกือบทุกพื้นที่สถานหลายจังหวัดโดยจังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงรายโดยเฉพาะในพื้นที่นี่ทุกวัดตุลุงบ่เคยเลือกตีลักมักที่ชังไปจ่วยเปิ่นหมดตัดการตัดงานของตัวเองนี่ประสงค์วันนี้นิมนต์มา79รูปเขาว่าตุลุงต่อได้เดี๋ยวนี้79กายหรอนิมนต์พระสงฆ์79เอาล้ำอายุไปก่อนจะได้ยังบัดถึงจะเนอะถ้า79นี่ก่อนล่ำหลวงปู่ดอยเข้าไปกันหลวงปู่ดอย77 78เนาะตุลุงยังถึงจ้ะแต่วันนี้ส่งพิธีที่นิมนต์นะ79ส่วนสงฆ์ที่เป็นมิตรสหายเป็นสัตว์ที่วิหาริกที่จะเดินทางนี่มาเป็น100กว่ารูปและสถานท่านนับกันทั่วนะก็วันนี้ก็จะเป็นปอยหลวงเป็นงานใหญ่ของวัดแม่ห้องไคล้ของเฮาอีกงานหนึ่งสถานคณะสถาพี่น้องเจ้าบ้านคณะสถาบ้านแม่ห้องไคล้ของเฮาเกิดปิติใจหนอที่ตุลุงเปิ่นได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศในคราวครั้งนี้ก็เป็นที่ปลื้มปิติของสถาพี่น้องเจ้าบ้านเป็นว่าควาตาลจังเพศเปิ่นเข้าดึกสถาเขานึกว่าตุลุงว่าเล่นตุลุงว่าถ้าเข้าเลยเที่ยงคืนไปแล้วกูจะเอาไก่หยอดนะควาตาลกูจะปั่นวันพุกนี่นะปรากฏว่าตะคืนนี้เป็นอย่างอันแท้สถา5 ทุ่มปลายตึงเข้ามาเนี่ย4-5 คณะสถานก็ปั่นป้อนกันเนาะเป็นควาตาลในหมู่บ้านเฮาเป็นคณะศรัทธา4 ปอกบ้านที่เป็นศรัทธาของวัดแม่ห้องไคล้เป็นแห่เครื่องกินควาตาลแห่ต้นปัจจัยมาถวายที่นี่ค่ำคืนเดินละทำไมเพิ่นบ่มาเจ้าอีนะหลายคนก็อาจจะมีคำถามมันเป็นประเพณีเพิ่นศรัทธาเนาะเพิ่นตอนเจ้าตอนกลางวันนี่เพิ่นก็ช่วยงานตอนค่ำนอนแรงไปกินข้าวกินปลากำนี้ก็เอาละม่วนนันกันเล่ากันถ้าแห่กันพร้อมกันแล้วจะมาวัดเลยมันยังบ่ม่วนใจล่ะเครื่องมันบ่ฮ้อนนะเพิ่นอุ่นเครื่องปัดโทมันอากาศเย็นกว่าจะอุ่นเครื่องติดใช้เวลาหลายชั่วโมงเล่นไปถึง5 ทุ่มเกิงกว่าจะเข้าวัดมาดูปัดเท่าแต่ว่าม่วนเด้อศรัทธามายือพอเพิ่นเป็นตาดีม่วนนันสันเล่ากลับไปนอนบักกี่ชั่วโมงบักเจ้าก็พากันเข้าวัดมาแหมแล้วนะมาช่วยงานมาเตรียมงานญาติต่างจองพี่น้องต่างบ้านเปิ่นทยอยกันมาฉะนั้นคณะสถาบันเฮาก็จะต้องพร้อม
ในการประจำการในการทำงานในการต้อนรับกับสู่ดูแลเปิ้นอย่างตอนนี้พี่น้องตังห้วยงูในมาถึงแล้วเนาะห้วยงูในจะมีงาน28 ถึง 31สถาบันห้วยงูในนำโดยคุณโยมกนกพิษรัตน์นานาพันธ์และสถาพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาของตุลุงแดงพระครูชลทานพิทักษ์ก็เดินทางมาถึงแล้วเอาโรงทานมาตวยทุกครั้งที่เปิ่นไปที่ไหนเปิ่นจะติดโรงทานเอาอาหารไปตวยส้มเมืองฝางบัดต้องห่วงมาแน่นอนเนาะต้องขอบคุณทีมงานของคุณโยมที่มาจากเมืองฝางเด้อมาถึงแล้วอากาศจะหนาวจะเย็นบ่ใจอุปสรรคเนาะใจมันถึงตัวมันก็ถึงใจมันบ่ถึงตัวมันก็บ่ไปตัวมันบ่ไปเพราะใจมันบ่ถึงสถานคนเฮาถ้าใจถึงกันแล้วนะจะไกลจะใกล้บ่ใจสิ่งสำคัญต้องไปหากันจนได้ในที่สุดเนาะวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาสัตธิวิหาริกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้แสดงออกถึงมุทิตาจิตที่มีต่อครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่พระมหาเถระของตำบลบ้านโป่งของอำเภอดอยสะเก็ดของเราท่านพระครูชลทานพิทักษ์เด้อศรัทธาศรัทธาพี่น้องต่างบ้านต่างจองจะทูมาอู้มาเอ่ยมาอู้มาจากันอาจจะฝากข่ายฝากหอมหรือว่าจะถามเส้นทางโทรมาหาได้เนอะ0808844173ตอนนี้ครูบาอาจารย์จากวัดฝ่ายหินท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจทุปีหนุ่มได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะก็เดี๋ยวก็จะได้สลับซับเปลี่ยนกับทุปีหนุ่มเนอะจะทางทุปีหนุ่มก็จะได้มาโอมาจ๋ามาแจ้งเรื่องราวข่าวสารต่างๆให้กับศรัทธาญาติโยมได้รับฟังเนาะตอนนี้ทุปีหนุ่มมาถึงแล้ววันนี้เอามาแทนตุลุงยองยังมาบ่ถึงก็ตุลุงยองตุลุงท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์แล้วก็อีกหลายรูปหลายองค์ที่จะเดินทางมาวันนี้เนาะอาตมาภาพวันนี้ก็จะอยู่กับตุลุงสักเกิงวันปลายสักน้อยตอนบ่ายก็จะกลับไปช่วยงานครูบาอาจารย์ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะเปิ่นจะมีงานที่พุทธมณฑลในวันที่21เนาะที่จะถึงนี้ในงานพระบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พุทธคยาจำลองซึ่งประดิษฐานอยู่ที่พุทธมณฑลเชียงใหม่เลิศทางก็ต้องไปช่วยเตรียมการงานทั้งพุ่นเนาะไปออกอากาศให้เปิ่นตัวว่าได้เพื่อกำลังใจท่านมหานะครับดีแล้วขอท่านมหาหอมเพิ่งสมชักสาวดื้อได้หอมสาวเนาะครับดีเจที่วากรของคำมูลนี่เนอะที่วากรของคำมูล20 บาทครับกับภาษาครับสาธุเจจากดอยหลอนเนอะ20 บาทศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะจะฝากให้ฝากหอมอย่างเจนี่ก็โทรมาได้เนาะ0808844173เนอะโฆษกพิธีกรพิธีการถ้ามาถึงแล้วใจเสียงได้เลยเนอะตอนนี้สัญญาณเสียงกำลังมีการถ่ายทอดไปสู่สถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวโดยมีแม่ข่ายที่ส่งสัญญาณไปก็คือชุดถ่ายทอดสดของวัดฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะโฆษกส่วนกลางปน้อยปนานปอาจารย์ส่วนกลางจะประกาศประชาสัมพันธ์อย่างถ้ามีไมค์อยู่แล้วต่างนอกเนอะประกาศประชาสัมพันธ์ได้เลยไผ่มาให้มาหอมชื่อเสียงเรียงนามของคนนั้นคนนี้ประกาศได้เลยเนอะตอนนี้ขอขยับขยาย
ตอนนี้ก็ช่วยกันเตรียมงานสถานที่เนาะศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ที่มาถึงแล้วก็ได้มาใครอยากกินน้ำอุ่นเนอะด้านหลังนี่มีน้ำอุ่นน้ำเย็นนะมีน้ำอุ่นน้ำต้มยาของตุลุงเล็กตุลุงเล็กดอยสะเก็ดเนอะวัดอย่างจำได้ละตุลุงเล็กนี่เอายาสมุนไพรมาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วเนอะตุลุงเล็กอยู่ประตูตั้งเข้าวัดด้านเหนือเนอะศรัทธาเข้ามาก็จะอยู่แจงประตูให้เลยตุลุงเล็กมาถึงแล้วเราพร้อมกับอันหม้อยาเพิ่นมาตะวาแล้วเนอะจะเพิ่งมาถึงนะมาตะวาแล้วบัดเดียวนี้หน้าสีบ่ค่อยสบายใจจะได้ตุลุงอะไรหามาวะเลี้ยงหมาซาวตัวนะตุเจ้านี่อีดอยู่อย่างหนึ่งเนอะศรัทธาบางครั้งบางทีก็ต้องมีภาระธุระหลายอย่างหลายประการนะดูแลสมาชิกที่อยู่ในวัดในวาบ่มีเนนบ่มีตู้เจ้าแต่มีน้องหมาเนาะสิ่งที่มาขอเปิ่งปาอาศัยปุญญาบารมีมาอยู่ตัวเองก็จำเป็นจะต้องดูแลลูกมาไปนี่ศรัทธาพี่น้องจากตังห้วยงูในมาถึงแล้วเนาะวันนี้เอาลงทานอย่างมาจ้ายาต้มยาสมุนไพรล้างไตแก้ปวดหลังปวดเอวเนอะบริการโดยตุลุงเล็กนะมาใดเนอะแม่ปั่นกำลังบำรุงยาโอ้บัดเดียวหุ่นดีแล้วนะสุข โยมแม่บุญปั่นตายเหียงพี่น้องจากห้วยงูในเจาะหาโทรศัพท์กันเนี่ยก็ลงกงเกงมานี่โทรศัพท์ไผ่โทรมาเดี๋ยวรอครับเจริญพร0574ลูกเจ้าของเจ้านั้นตอนนี้มันยังหวานมันออกลูกลูกก็ออกเพลงออกนี่เพลงที่ไหนออกเพลงของทางนี้มันยังหวานเนี่ยกะของเนี่ยกะหมดเพลงออกก็จันก็ออกเนี่ยเนี่ยยังได้บอกใครบอกใครสาธุนะเอาบอกไปดิบอกน้องนัดนะเจริญบอลแม่บัวขี้มันกำลังออกนี่ก็ว่าออกได้เจ้าไหมออกจากที่นี่แล้วกับเพลงมันหวานทานกันหน้ากันยังบอกเขาลำปางเพื่อนมาบอกเชียงใหม่ยังดาเพลงมันหวานลำปางเพลงกวนเด้อน้องนัดน้องนัดเขาก็มีเบอร์โทรละอ่อนมือนั่นเหียลำบากเขาเพื่อนี่แต่มันต้องมีเบอร์ไว้พ่องแน่เวลามีปัญหาเป็นย้ำช่วยกันพอแจ้งไปหาเขาเนาะอันนี้ก็จัดรายการก็จัดแล้วก็กวนโทรไปหาเขาแฮมนะศรัทธาญาติโยมว่ากันเข้าไปขอบคุณคนที่แจ้งข่าวมานะแม่สมใจปีบ้านใหม่แม่บัวกี้ทะโปลูกตีลำปางสถานีเฮามันจะเปลี่ยนเพลงโดยเปลี่ยนเสียงปอดโดยวัด8 โมงนี่มีคนจัดก่อนนะครับมีลูกตอนตะกี้ปอเข้าไปฟังมันเปลี่ยนเพลงแล้วก็พีเอ็มเป็นก็ลูกเช็คกันแล้วได้ครับเนอะศรัทธาอีปล่อยแม่ที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองไผ่จะสอบถามเส้นทางอีแม่ไปบัดทุกหรือว่าจะร่วมให้ร่วมพรร่วมบุญร่วมกุศลก็เจริญพรเนอะเจริญพรโทรมาที่เบอร์อาตมาก็ได้หรือว่าถ้าติดต่อตุลุงถ้าเป็นฮับสายก็ติดต่อตุลุงเลยเนอะเบอร์อาตมาก็0808844173เนอะ0808844173โฆษกสนามเนอะปนน้อยปนานวันนี้อาจารย์เบียร์ปนานเบียร์จะมาตอนนี้ถ้าจะบัดถึงไผ่จะกล่าวจะแจ้งประกาศอย่างโฆษกปนน้อยปนานเพราะอาจารย์บ้านเฮามีรายชื่อที่จะประกาศก็เอามาเฮือจิมก็ได้หรือว่าจะประกาศเองก็ได้เนอะเพราะอาจารย์มีก็รายชื่อโฮงการการรายชื่ออย่างกันนี่อาจให้เปิ่นพ่องก็ได้เนอะ
รายชื่อที่เปิดให้เปิดห้อมเป็นเจ้าภาพต่างๆใครมีรายชื่ออย่างที่จะให้ประกาศก็เอามาประกาศประชาสัมพันธ์ได้มาช่วยกันเนาะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญนี้เฮ้เทวบุตรเทวดาเปิ้นได้อนุโมทนาบุญทีมงานของตุ้ลุงนี่บัดธรรมดาเนอะออแกไนซ์งานใหญ่มาหลายงานแล้วนะสถานก็เปิ้นก็มาจัดการจัดงานใครอยากจะดูเป็นแบบเป็นอย่างได้มาดูได้เนาะวิธีการจัดโต๊ะหมู่ทำอย่างไรการประดับตกแต่งซุ้มสืบชะตาที่เปิ้นทำเป็นงานใหญ่นี่ทำอย่างไรมาพอกันได้เลยเนาะที่นี่ทำทุกอย่างนี่เป็นแบบเป็นมาตรฐานงดงามนะอันใดควรอยู่ตั้งอันใดควรจะวางตั้งใดควรจะจัดตั้งใดเปิดได้เตรียมได้จัดงานกันทุกงานที่เขามาหันที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ทำแล้วภาพออกมานี่มันสวยงามสถานการจัดสถานที่ต่างๆอย่างนี้สุดยอดเนาะตอนนี้ก็เพลงก็ม่วนกันทืดๆแล้วเนอะขอบคุณครับพี่น้องหมู่เฮาศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้านบ้านแม่ห้องไคร้เนาะคณะกรรมการทุกคนทุกท่านได้มาช่วยกันพี่น้องแม่บ้านแม่ครัวก็มาตั้งแต่ตี3ตี4แล้วเนาะสะดุ้งตื่นมาตอนเจ้าไอ้อย่างไห้มาตักน้ำแข็งเจ้าแต่ว่าละเละตักน้ำแข็งสะดุ้งมาลุกขึ้นมาพอก็นึกว่าคนตักน้ำแข็งแต่เป็นว่าเหมยมันตกบนหลังคาซะตาปโตธรรมโมสังคมลงโปกเป๊กลงโปกเป๊กน่ะเหมยนักหมอกนักเหมยนักเหมือนกับฝนตกลงมาเลยซะตาที่แรกนึกว่าเสียงคนตักน้ำแข็งแต่ว่าบัดใจสกรรมเนอะอากาศทางเพศก็หนาวก็เย็นหลังคาเมทัลชีทนี่มันเก็บน้ำได้ดีซะตาเก็บน้ำได้ดีมันตกลงมาบะลงปงปังเนอะใครเสียงดังมาทางเพศเนอะมานอนที่วัดแม่ห้องไคร้ได้สบายกุฏิตุลุงนี่บริการมีเสียงเพลงกล่อมทั้งคืนทางคณะกรรมการเนอะถ้ามีชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพโรงทานก็ดีเปิ่นให้หอมนั่นนี่มาก็ดีจะให้ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ก็เอามาทางใดพี่ใดเนอะเดี๋ยวจะไปที่กองอำนวยการเนาะกองอำนวยการอยู่ตั้งนอกคุณการเดี๋ยวขอดูก่อนเนอะกองอำนวยการสำหรับหนังประชาสัมพันธ์น่ะอยู่ตั้งนอกก็มีก่อนตุลุงกองอำนวยการอยู่ตั้งใดผู้โซกในพุ่นกะในพุ่นนะเดี๋ยวจะพอชื่อเนอะจะพอชื่อเสียงเลี้ยงน้ำต่างๆที่คนเป็นเจ้าภาพก็จะได้มาอ่านให้กับศรัทธาญาติโยมได้รับทราบตอนนี้ตั้งพ่อน้อยพ่อนานพ่ออาจารย์โฆษกพิธีกรประจำงานกำลังเตรียมตัวเดี๋ยวถ้าเปิ่นมาก็จะได้มอบเวรประเคนใหม่ให้กับเปิ่นส่วนอาตมาภาพก็จะได้ทำหน้าที่ด้านอื่นต่อไปตอนนี้เขาได้ถ่ายทอดภาพถ่ายทอดเสียงไปยังสถานีวิทยุในเครือข่ายหลายสถานีเนอะสถานีลำปางก็วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 106.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุที่เชียงใหม่ก็สถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินสถานีวิทยุลายสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวที่เราได้ออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานีผู้จัดการดีเจช่างเทคนิคทุกคนของสถานีที่ทำหน้าที่ช่วยกันเนาะเผยแพร่นำทำคำสั่งสอนเรื่องราวดีๆไปสู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เพิ่นอยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้รับรู้รับชมรับฟังอยู่ตั้งบ้านสถานีวิทยุแต่ละสถานีก็มีค่าใช้จ่ายในการออกอากาศพอสมควรแต่ละชั่วโมงสถานการน้ำการไฟการใช้จ่ายเพิ่นก็มีนักมีลายแต่ว่าบ่ได้คิดเป็นเงินเป็นทองในการที่มอบเวลามาให้กับครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวได้ออกอากาศเพื่อต้องการสิ่งที่เป็นประโยชน์นะเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อกับผู้ฟังของสถานีของเพื่อนทั้งหลายวันนี้ก็มีสถานีหลายสถานีก็สัญญาณเชื่อมร้อยสัญญาณไปยังบ้านยังจองของสถาสาธุชนคนดีที่เพิ่นอยู่ทั้งบ้านทั้งจองเนาะต้องขอบคุณโดยเฉพาะทีมงานของวัดฝ่ายหินท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเอาทีมถ่ายทอดสดตึงภาพและเสียงมาถ่ายทอดที่งานนี้เพื่อจะให้ศรัทธาที่เพิ่นดูอยู่ตั้งบ้านตั้งจองดูทาง Facebook ก็ดีดูทาง YouTube ก็ดีจะได้หันติดตามกิจกรรมนี้ไปตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงเปิดเสร็จสิ้นรายการนะก็ต้องแจ้งบอกให้กับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ติดตามอยู่ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ติดตามรายการของเฮาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนทุกท่านเช่นเดียวกันท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตนี่ส่งทีมงานมาตั้งแต่วาและถ่ายทอดงานทักษิณานุปทานกิจจนเสร็จสิ้นบริมวลแล้วก็อยู่ต่อจนถึงภาคค่ำภาคกลางคืนที่ผ่านมาแล้วก็ตอนเจ้านี้ก็ออกถ่ายทอดตั้งแต่เจ้ามาละสถานอันนี้ก็บ่ได้คิดเป็นการจ้างรางวัลแต่ประการใดมาช่วยงานมาสอนงานครูบาอาจารย์งานของวัดฝ่ายหินนะวัดฝ่ายหินเป็นวัดที่อยู่ติดกับมช.มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยมีทีมงานที่ถ่ายทอดสดโดยมีกิจกรรมทางพุทธศาสนางานปฏิบัติธรรมต่างๆการทีมงานเหล่านี้ก็จะไปช่วยในการถ่ายทอดสดนะแต่เสียอย่างเดียวทีมงานวัดฝ่ายหินแบบมีโคศกโดยมาไปชอบโคศกเอาตังนอกตัวลุงหนุ่มกับบ่าสู้ไม่ตัวลูกตะวันก็เมินจะกำไม่เตื้อนะวันหน้าต้องฝึกโคศกประจำทีมของวัดฝ่ายหินถ้ามีโคศกแห่มกำจะเน็ตแห่มน้อยเนาะไปที่ไหนได้ช่วยกันวันนี้ก็จะมีแต่ละจุดเนี่ยศรัทธามีหมู่แห่ศาลาแห่แน่หลวงก็มาแล้วก็ตังจังซอนี้ก็จะซอเป็น2 ช่วงด้วยกันช่วงเจ้าที่จะเป็นซอห้ามงานปล่อยหลวงแล้วก็ถ้าเป็นตอนสาธุครับพ่อตอนบ่ายจะเป็นซอเรื่องถ้าเป็นหมอลำเพื่อนก็ว่าลำเรื่องต่อกรเนาะเป็นซอเรื่องราวบ่ฮู้จะซอเรื่องอย่างนะวันนี้ส่วนตอนเย็นจะเป็นปิดท้ายโดยการแสดงของดนตรีของจังซอเพื่อนแล้วก็ภาคค่ำกลางคืนจะเป็นดนตรีชุดใหญ่เนาะชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่นะ นักดนตรีตึงนักดนตรีตึงเครื่องดนตรีตึงค่าใช้จ่ายนี่เฉพาะตรงนั้นนี่ลูกศิษย์ลูกหาได้ถวายมาหลายสตังค์อยู่มีค่าใช้จ่ายเป็นหลักแสนเหมือนกันก็เพื่อจะฉลองสมโภชเสนาสนะมุทิตาแสดงความยินดีคือกับตุลุงอันเป็นที่รักของคณะศรัทธาบ้านเฮาเนาะเอาไม้ไปให้ตุลุงด้วยนะมีแล้วล่ะลุงปั่นปอนก็อโลนได้เลยนะปั่นปอนเอากล้องไปตั้งที่ตุลุงตัวกันทินกล้องตั้งที่อาจารย์ตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ส่องไปเลยส่องไปนู่นเลยศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะจำมุทิตาตุลุงตอนเจ้านี้ก็เรียนเชิญที่ผามเนอะกล่องบัญชาการ กล่องบัญชาการนั่นของตุลุงก็เป็นงานหย่อมเวลาตุลุงเปิดหวังนี่งานหย่อมงานน้อยนะงานของตุลุงนี่มีน้อยแต่สักเตื้อนะงานหย่อมเปิดนี้นะงานหย่อมใหญ่ศรัทธาพี่น้องก็กำลังเดินทางมากันเนอะหมู่คณะลูกหลานที่มาถึงแล้วเข้าไปกราบไปสาธุลุงถวายมุทิตาตอนนี้ได้เลยขวายมาแหมสกรรมคนนั่นมาคนนี้มาก็จะเข้าไปหายากเนอะ
อาจจะไปสนทนาธรรมอุจากับตุลุงก็เจริญปอนเนอะเข้าไปพบไปปะไปหาตุลุงได้สถานตอนนี้โอ้มาแล้วนิ้วทองคำยังมาขวายวะนี่ฮะโอ้มาเจ้าตอนที่หิงแดดอุ่นกะฮะตอนที่เปิ้นต้มยากะสัตว์ตัวเนอร์มาแล้วนิ้วทองคำช่างภาพมือหนึ่งของช่างภาพมือหนึ่งไอ้ยังโอ้ยะถาวาริวหาปุราภาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถามณีโชติรโสยะถาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวาปิวาตนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขังปะลังอายบวชเมษาบวชไหมเมษาฮะสถาหับปอนตัวเนอะไปที่ฟังอยู่ตั้งบ้านก็ลวดหับปอนแต่ตุลุงไปตัวอยู่ทางบ้านได้นักหน่อยปอนนะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะตอนเจ้านี้จะสะดวกหน่อยเพราะว่าญาติต่างจองพี่น้องต่างบ้านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่นำคณะศรัทธามายังมาถึงกันบรรนักบรรลายเตื้อศรัทธาญาติโยมหมู่เฮาก็มามุทิตากับครูบาอาจารย์ได้ในช่วงนี้เนอะก็จะสะดวกกว่าช่วงตอนขวายๆน้อยก็เดี๋ยวขวายๆนี่ผู้รักผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านสอบตก็ดีรพสตคุณหมอจะมากันหลายเนอะทุกครั้งที่จัดการจัดงานไม่กระทั่งตาลสลากพัดบดายสถาพวกทุกคนเต็มวัดเต็มว่าอันนี้เป็นงานที่แสดงความยินดีหรือว่ามุทิตากับพระครูบาอาจารย์ยิ่งจะมีคนมานักมาหลายภัยมาก่อนมาเจ้าก็บ่ต้องท่าเนาะเข้ามาหาตุลุงก่อนเลยจะได้วัตถุมงคลโดยเนื้อศรัทธามาเนาะตังสลาแห่ก็มากันแล้วศรัทธาตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเนอะนิ้วทองคำก็มาประจำการแล้วเนาะภาพงามๆภาพกิจกรรมสำคัญในงานนี้จะถูกบันทึกตึงภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ภาพนิ่งวันนี้นิ้วทองคำซึ่งทำหน้าที่เป็นช่างภาพของงานก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานวัดแม่ห้องไคร้แล้วเราจะได้มาเก็บภาพเรื่องราวต่างๆของกิจกรรมในครั้งนี้ของตุลุงนะลูกหลานก็มาก็เป็นความยินดีของลูกของหลานของครูบาอาจารย์ที่หันศรัทธาสาธุชนทั้งหลายลูกหันหลานได้เดินทางมาร่วมงานก็ชื่นใจเราทำคุณงามความดีบางครั้งบางทีอาจจะเหน็ดเหนื่อยศรัทธาแต่พอมาถึงวันนี้ณเวลานี้ความสำเร็จต่างๆมันเกิดขึ้นเป็นความสุขของคนอื่นที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้ไปช่วยเหลือเติมมาต่างวัดวาอารามบอกว่าจะเป็นวัดในห้วยในห้องสถานปุ้นสำนักสงฆ์บนดอยบนเขาอาตมาเองก็เคยไปร่วมงานกับครูบาอาจารย์กับตุลุงไปนอนบนดอยบนเขาประตูสถานไปลมไปเลี้ยวเย็นหนาวมากนะตุลุงไปหมดสถานญาติโยมไปวัดไปวาในงานวัดก็ช่วยโรงเรียนต่างๆเนาะสำนักสงฆ์โรงเรียนแล้วก็รพสตอสมทุกหน่วยงานตุลุงนี่ถ้าเป็นนายกก็ควบคุมหลายกระทรวงถ้าบวงกรมนะเป็นรัฐมนตรีดูแลกรมต่างๆหลายๆกรมอย่างที่หานนี่ก็คือวัดวาอารามเป็นหลักอยู่แล้ววัดของตัวเก่าก็ดีวัดในพื้นที่ตำบลตัวเองอำเภอตัวเองไปจนถึง
สำนักสงฆ์ที่อยู่บนดอยบนเขาบนดอยไปหมดปลายบปอนี่ศรัทธาอสมก็มาเปิ่งบุญตุลุงอสมก็หลักไปรอพอสตแหมไปช่วยรอพอสตแหมไปเป็นกรรมการโรงเรียนตึงประถมตึงมัธยมนับนิ้วหัวแล้วมีอยู่5 โรง 6 โรงโรงเรียนนี่ถ้าใจเนี่ยอย่างใจเนี่ยอันนี้ตุลุงว่าดีก็อยากถ้าตุลุงว่าดีแสดงว่าตุลุงหันตัวตุลุงก็จะเนี่ยนะทุกอย่างไปแผ่วแม่ห้องสอนไปถึงต่างจังหวัดตีลูกศิษย์ลูกหาไปเป็นผอไปเป็นครูอยู่ไปช่วยเปิ่นถนนหนตั้งบดีไปช่วยแปลงนี่ศรัทธาเมื่อคุณงามความดีมันออกดอกออกผลเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ตุลุงปลูกก็คือต้นแห่งคุณงามความดีที่ตุลุงพยายามปลูกหลายๆต้นปลูกหลายต้นแล้วก็ปลูกก็ลดน้ำพรวนดินตอนนี้ดอกผลมันเริ่มผลิดอกออกผลหือหันพระครูจันเอกก็ถือว่าได้มาเมินแล้วเปิ้นก็ขยับหือแหมเลื่อนสมณศักดิ์เทียบชั้นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงก็ถือว่าเป็นชั้นยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าตำแหน่งสมณศักดิ์สูงขึ้นกว่าชั้นเอกธรรมดาชั้นเอกพิเศษนี่พิเศษขึ้นมาแห่งเนี่ยศรัทธาอีปล่อยอีแม่ทั้งหลายเปิ้นเลือกจากหยังเปิ้นได้เลือกจากคุณงามความดีมาได้เลือกจากว่าตู้เจ้าตนนี้เป็นมีเงินมีทองแต่เปิ้นว่าเปิ้นเลือกจากคุณงามความดีเลือกเอาคนดีเลือกเอาคนที่เปิ้นปฏิบัติหน้าที่สงเคราะห์อนุเคราะห์คนทั้งหลายได้นักหนาตุลุงนี้ถ้าจะเป็นเจ้าคณะต่างๆก็อยากจะเป็นระดับใดถ้าเปิ้นใส่ใจสนใจก็เป็นได้หมดแต่ว่ามาได้ใส่ใจสนใจที่จะไปเป็นเจ้าคณะปกครองสถานถึงวันนี้ก็ดูแลวัดวาอารามแล้วก็หลายวัดหลายวาอยู่วัดเปิ่นเตวัดแปลงวัดแปลงน้ำบ่อก่อศาลาที่ไหนนี่ถ้ามาหาตุลุงก็ไปช่วยเปิ่นทุกงานแต่ว่าไปช่วยบ่เหมือนคนอื่นเนอะศรัทธาบางรูปบางองค์บางตนเปิ่นอาจจะไปช่วยแค่แนะนำโน่นนั่นนี่แต่ตุลุงนี่เข้าไปร่วมบริหารจัดการร่วมดูแลทุกอย่างทุกประการเอาเป็นว่างานใดที่ตุลุงเข้าไปช่วยแล้วงานนั้นจะต้องสำเร็จนี่อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ดีใจเวลาจะไปแปลงจะสร้างไอ้ยังมาปรึกษาตุลุงก็เป็นน้ำแล้วละเมื่องานมีกับตุลุงไผ่ก็ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นคณะศรัทธาเป็นสัตถิเวหาริกต่างๆก็จะมาช่วยงานของตุลุงค่ำคืนที่ผ่านมาครูบาอาจารย์ในวัดวาอารามต่างๆได้เดินทางมาร่วมงานที่นี่หลายๆคนมานอนด้วยกันมานอนหนาวด้วยกันที่นี่ศรัทธาญาติโยมก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่มาเป็นเพื่อนกันในค่ำคืนที่ผ่านมาหลายรูปหลายองค์ละวัดละวามา2 คืน 2 วันแล้วบอกว่าเฮามีงานเฮานี่ตุลุงเปิ่นไปนอนไปพอไปเฝ้าเฮาอยู่มีงานกับเปิ่นความจริงบอกค่อยสบายก็ต้องมาเนี่ยศรัทธาคนเฮาถ้ามันผูกจิตผูกใจกันได้จิตได้ใจกันแล้วเรื่องอื่นบ่ต้องว่ากันละความลำบากอยากเห็นต่างๆบ่เป็นประเด็นบ่เป็นปัญหาเมื่อเปิ่นมีน้ำจิตน้ำใจต่อเฮาธรรมชาติธรรมดามนุษย์เฮาก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจตอบแทนคืนกันศรัทธาอีปอยอีแม่ที่อยู่ทางบ้านทางจองเป็นลูกศิษย์ลูกหาโดยอาจจะบาหันหน้าตาตุลุงกำเตื้อก็มีที่ฟังรายการวิทยุตุลุงแดงพระคุณชลทานพิทักษ์เหมือนกับคุ้นเคยเปิ้นนี่แต่ว่าบ่เคยหันหน้ากันกำเตื้อวันนี้ก็มาหันเห็นเด้อศรัทธาญาติโยมรักแยงพออยู่ตั้งลุ่มเสาะหามหาสมชาติเนี่ยก้าอยู่นั่งลุ่มพันท่าอุ้ยมอนเดี๋ยวจะไปหาเด้อถ้ามีคนมาเปลี่ยนไม้นี่ก่อนก็เดียวจ้อยข่อยขวายมาสักหน่อยปีนานเบียร์ปีนานเพื่อนจะได้มา
เป็นเจ้าพิธีที่นี่เนาะเพิ่นก็จะได้ได้จะอธิบายบรรยายพิธีกรรมพิธีการต่างๆที่จะกระทำกันในวันนี้แต่คร่าวๆก็คือตั้งแต่9 นาฬิกาเป็นต้นไปนี่นะ9 นาฬิกา 40 นาทีเนาะทางคณะสงฆ์ที่กราบนิมนต์ไว้จะเข้าสู่ศาลาอาสงฆ์บริเวณพิธีแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมบุญเรียนเชิญมาในวันนี้ท่านนายอำเภอก็ดีผู้รักผู้ใหญ่ที่ได้เรียนเชิญมาในวันนี้มาถึงพิธีมาถึงบริเวณพิธีก็อยู่เตรียมความพร้อมอยู่ในศาลาบำเพ็ญบุญที่นี่เมื่อทุกอย่างพร้อมเวลา10 นาฬิกาก็จะได้เริ่มประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับไปจ้ะมีศรัทธาญาติโยมขอร่วมบุญลงทานก๋วยเตี๋ยวลำปางโอ้ไปลำปางบุญนี่ขอถวายท่านมหาสมชาติ100 บาทโยมแม่เป็น FC ใหม่ว่ะโยมแม่จินดาเดชคุณมากโอ้แม่จินดาก็ที่นั่งตะกี้น่ะแม่จินดาเดชคุณมากเรามาปะกันที่นี่แล้วเนาะบ้านดวงดีหมู่6ป่าป้องบ้านตำบลป่าป้องกับป่าป้องแม่ป่าป้องกันเนาะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนอะแม่มาถึงแล้วได้นัดหมายกับอีแม่ไว้เหมือนแล้วเนาะว่าเดี๋ยวจะไปงานทุ่ลุงแดงไปปะกันปุ้นโยมแม่นี่นะตอนนี้โยมแม่มาถึงแล้วเนาะอันกระเป๋ากับทุเจ้านี่มันบ่ถูกกันเนอะเอาโทรศัพท์จ่อมไปในเวลามันดังตรงติ่งตรงเต้งนี่ซ้อหายยากปะทุกเจริญพรแม่เลนูส่งงั้นส่งปักมุดไปให้อีแม่แล้วอีแม่พอแล้วยังไปทางใดดีวะลูกสาวถามอีแม่เขาปักมุดไปแล้วอีแม่ตักเขามาเจ้าจริงคะแม่เจ้าแล้วให้น้องไปนี่จะต้องไปทางไหนง่ายเจ้าท่านพระครูมาง่ายนี่มาทางเขื่อนแม่กวางเนอะเจ้ามาเขื่อนแม่กวางแล้วก็เลยแยกดอยสะเก็ดมาน้อยก็เจอเขื่อนแม่กวางจะเลี้ยวซ้ายแต่เขาเลี้ยวขวาเลาะคันคลองมาเลยเนอะจนมาถึงไฟแดงเลาะคันคลองมาจนถึงไฟแดงตามที่ปักมุดนี่เลยนะเจ้าเดี๋ยวไปคนแล้วก็ปักมุดแถมกำกันได้นะเจ้าเจ้าก็หาไม่ยากถ้าอู้ถึงว่ามาตามที่อาจารย์บอกก็ง่ายมาถึงแยกอันเขื่อนแม่กวางฮั่นพวกเขาก่อนเลี้ยวอันเข้ามาเลาะคันคลองมายาวมาเลยเลาะคันคลองมาเลยจนถึงไฟแดงจนถึงไฟแดงประมาณ 7-8 กิโลอยู่เหมือนกันจะถึงไฟแดงนะบัดตรงห่วงมาเลยมือแต่ว่าจะต้องเลี้ยวขวานะเจ้าเลี้ยวขวาเขื่อนแม่กวางซ้ายของเขาเลี้ยวขวามาตรงข้ามกันเนาะได้เจ้ายาวมาเลยพอมาถึงแยกไฟแดงฮั่นปุ๊บก็พอเลี้ยวมาทางซ้ายก็มาเรื่อยๆเลยทำอันนี้มาจากฮั่นมาน่าจะประมาณสัก 4-5 กิโลก็ถึงอันป้ายหันป้ายตุลุงละเนาะกำนั้นก็เข้ามาวัดเลยขอบคุณเจ้าเดี๋ยวป้ากันเนอะโยมแม่เจ้าท่านมหาเจ้าแม่สาธุเนอะพี่น้องสอบถามเส้นทางเนอะสอบถามเส้นทางที่จะมาวัดแม่ห้องไคร้เอาละเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็ทยอยกันมานะมาหลายแล้วเนอะอาจารย์เจ้าแล้วยังเป็นกันบอก อันนั้นจังกับช่างไฟครับผมผู้จักเมินแล้วนั่นน่ะแหละอู้เก่งแล้วมึงใครอู้กันเนอะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วเนาะใครที่จะมาพบปะครูบาอาจารย์เนอะมารอที่ผามเนอะมารอที่ประลำผามเต้นที่เปิ่นแป่งกล่องอำนวยการอยู่ที่นี่ได้เนอะที่มีเครื่องใบสีใหญ่ๆเนี่ยเนาะเป็นผามที่อยู่หน้าศาลาบำเพ็ญบุญเนอะศรัทธามาหาครูบาอาจารย์ที่นี่ได้เลยตอนนี้อากาศก็กำลังดีละเนาะแต่เจ้านี่หนาวแก่ไปหน่อยตอนนี้แดดออกก็ยังแควนละศรัทธาอีปอยอีแม่ตั้งหลายที่เดินทางมาถึงก็ตามอัธยาศัยเด้อใครที่บ่ได้กินข้าวกำเตือก็ข้าวต้มก่อนก็ได้เนาะข้าวต้มขนมลงทานก่อนมาละ
โรงทานของคุณโยมกนกพิชชัยนาร้านนานาพันธ์อำเภอฝางมาถึงแล้วก็ทางเมืองฝางก็ประชาสัมพันธ์บอกข่าวสารงานบุญวันที่28ถึงวันที่31เป็นเข้ากรรมธุดงค์เข้าวัดลูกขมูลที่วัดโสภณารามห้วยงูในเนาะเปิดมีวัตถุประสงค์จะทำให้เป็นมังคละทำบุญทำกุศลให้บุคคลที่มีคุณูปการต่อวัดห้วยงูในติก่อร่างสร้างแปลงยังเจดีย์ธาตุของวัดห้วยงูในเพื่อจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมเจดีย์เนาะของวัดห้วยงูในของเฮาตยก็เลยจะมีการเข้ากรรมปฏิบัติธรรมกันก่อนศรัทธาญาติโยมจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันก็เจริญพรบอกกล่าวกันได้เด้อแล้วก็วันพุธวันฮือนี้วันที่21ที่จะถึงเนาะมีพิธีใหญ่ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาที่อำเภอดอยหล่อบ้านโคกเสือตำบลดอยหล่อเนื้อศรัทธาญาติโยมเพิ่นจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เจดีย์พุทธคยาจำลองครอบครัวคุณครอบครัวกิ่วแก้วโดยคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วและคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเป็นเจ้าภาพสร้างขึ้นไว้ในพระศาสนาจะมีพิธีอบรมสมโภชบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุมงคลต่างๆในวันที่21กับวันนี้วันที่19เนาะศรัทธาวันที่21ก็แหม2วันนะวันนี้อาตมาภาพก็จะเดินทางไปพักที่บ่ายๆเนาะใกล้ๆค่ำก็จะเดินทางไปที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ศรัทธาไปช่วยงานครูบาอาจารย์วันฮือก็เต็มที่เนาะนิ้วทองคำก็ไปก้าไปปั๊บปบกันปุ่นแหมละเนาะนิ้วทองคำที่เป็นงานบุญงานกุศลเจริญพรพี่น้องเมืองฝางตีซี่เนาะ เจ้าภาพเก้ามาแล้วสาธุเจ้าตุปีตะวันเพลงใส่เพลงเสริมเข้าไปผ่องก็ได้เนอะอู้ยาวไปแล้วอิดอะไรเนอะคือตั้งพูดเปิดใส่เพลงอันแห่ไปผ่องอยู่ก่อนนะเครื่องเสียงเนอะเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงอยู่ตั้งใดใส่เพลงให้อาจารย์ฟังล็อกเพลงแห่เพลงอย่างไปก่อนเพลงแห่เพลงโอ้เจ้าสาธุจ้าบุญรักษาเนออยู่ดีมีสุขตะวาก็กายเมืองฝางไปวัดต้นโชคแต่ว่าเวลามันน้อยเนาะเลยมันได้แวะหากันนะครับจะจดหมายมาใส่ซอง จับศรัทธาญาติโยมที่จะมาหาครูบาอาจารย์เนอะตัวลงท่านอาจารย์สาธุเนอะสาธุชัยสิทธิดิเลจะในวันนี้หากก็เป็นวันดีสลีสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายคุณโคบายาชิคุณจันทิพย์อินทปัญญาร่วมทำบุญจากพี่น้องจากห้วยงูในและแม่บุญปั่นตาเหี่ยงคุณยมกนกพิชชัยนาพี่น้องจากบ้านห้วยงูในได้ร่วมบุญร่วมกุศลถวายปัจจัยตามอัธยาศัยในการทำบุญในการเผยแผ่ของอาตมาภาพวันนี้ได้ปฏิฆาหารับเอาแล้วก็ขออำนวยใจจำมุรสถาพี่น้องจากเมืองฝางจากบ้านห้วยงูในทุกท่านทุกคนที่เดินทางร่วมคณะร่วมขบวนกับคุณโยมได้นำโรงทานมาร่วมบุญร่วมกุศลมุทิตาแก่งานฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพระยศตุลุงและถวายเสนาสนะที่วัดแม่ห้องไคในวันนี้คือทุกท่านทุกคนพร้อมกับครอบครัวลูกหลานถึงท่านอยู่ดีมีสุขเพื่อได้มีอายุมันขวัญยืนพยานอปาดข้อเกณฑ์เวียนภัยความกังวลอันตรายในจิตในใจของท่านและครอบครัวเพื่อมาลายหายไปกับปี 2568 นี้ขอความสัสดีทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาท่านเจ้าทุกท่านทุกคนสุขภาพที่ดีการเงินการทองที่ดีลูกเต้าอยู่ด้อยฟังคำสุขภาพพลามัยทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขหิก่อปันมาหาก่อปันใดจะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ขอได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขังพระลังอยู่ลวดพุทธมณฑลเลย ฮะลวดจำเป็นลวดนะปิกกับปอปิกวันผูกก็จะไปช่วยอาจารย์เพื่อนละวันนี้อยู่นี่จนถึงหลังเจริญพรแม่บัวคลี่ไม่สาเจ้าทาน เจ้าแม่อันจามเคือหอแข่งคนร้อยเด้อฮะแม่บอกขี้แม่สาหนอมแม่บอกเลี้ยวใช้อูดแม่บอกขี้ทับโพเจ้าสามสักแม่ถนอมอุ้มไปเจ้าได้แม่บอกเลี้ยวคนได้ยินขี่คนเปิดห้าวคนมองไปส่งเข้าตู้อยู่อ๋อเจ้าได้เจ้าแม่เจ้าได้ยินแล้วก็เนี่ยสาธุแม่สาธุเจ้าอ้าวแม่บัวขี้ถ้าโพเอาได้หลายร้อยแล้วมาเจ้านี่เนอะตุอันป่อบุญทาธีรโพแม่สมใจปีบ้านใหม่แม่สมใจปีบ้านใหม่แล้วก็มีอันแม่สมใจปีบ้านใหม่แล้วก็ป่อบุญทาธีรโพน้องจำเนียนกันทาทองเนาะแล้วก็ตะกี้นี้ก็มีแม่เป็นณลำพูนแม่บวกที่ทัพโพแม่บเรียวชัยพุทธแม่ถนอมนำวงร่วมบุญร่วมกุศลมาคนละ100นะเปิดเพลงขั้นรายการไปก่อนเด้ออาจารย์จะไปฉันเจ้าก่อน
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโขภวะอะภิวาตานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสุขีติกายุโกอายุวันโนสุขังปะลัง
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิงจันตุสเพปุรินตุสังกปาจันโทปันนละโสยะถามณิโชติละโสยะถาสุขีติกายุโภอายุวโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิงชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนละโสยะถามณีโชติละโสยะถาสุขีติคายุโกอายุวโนสุขังปะลัง
เช็คเช็คทดสอบยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะจันตุสัพเพปุรินตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาสุขีติกายุโกอายุอโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิงจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรสโสยะถามณีโชติรสโสยะถาสุขีติคายุโกอายุอโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปันติตังตุมหังคิปะเมวะสมิงจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาสุขีติกายุโกอายุวโนสุขังปะลัง
ยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปัตติตังตุมังคิปะเมวะสมิงจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะนะโสยะถามณีโชติระโสยะถาสุขีติกายุโกอายุวโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาสุขีติกายุโกอายุวโนสุขังปะลังครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วขอนิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับรองเท้าหรือเกิบนิมนต์ใส่เข้าไปเลยนะครับมันต้องถอดทั้งลุ่มเด้อสถานที่จะขึ้นศาลาก็เหมือนกันมันต้องถอดรองเท้าออกใส่เข้าไปเลยเพราะมันเป็นหญ้าเทียมซึ่งตอนนี้ท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดก็ได้เดินทางมาถึงละตั้งปกครองท้องถิ่นก็ช่วยพอคอยเด้อสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาทีริตนิจังมุทธาปัญญายิโดจตาโลธรรมาวัฏฏิอายุวันโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาสุขีติกายุโกอายุวันโนสุขังปะลังทดสอบ2-3เจริญสุขเจริญธรรมสถานญาติโยมน้อมไว้สาครูบาอาจารย์พระมหาเถระครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์เน้อครับทยอยกันมาแล้วเนาะศรัทธาต่อศรัทธาที่จะมาไหว้มาสามุทิตากับท่านอาจารย์ท่านพระครูชลธรรมพิทักษ์เจริญก่อนเนอะที่ปลำผังเต้นของอำนวยการที่อยู่ข้างศาลาใหญ่นี่เนอะท่านตุลุงมีหลายคนอยากจะหันตุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยองตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วเนาะตุลุงถ้าเสร็จภารกิจตะกุลแล้วกลับนิมนต์ว่าอิโตดินังเมตานังอุปกรรมติจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจันตุส
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณีโชติรสโสยะถาสุขีติกายุโกอายุวโนสุขังปะลังตุลุงท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินตุลุงดอยของสถาญาติโยมขอเดินทางมาถึงแล้วเนาะก่อนด้วยหลวงปู่กำลังทักทายปราศัยกับญาติโยมพี่น้องจากทางเมืองฝางอยู่ก็เดียวก็จะเข้ามาครูบา40,000เนอจะด่าท่านพระครูประหลัดกำนันจากวัดสันกูทองอำเภอเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายอันนี้หนีปฏิบัติธรรมมาเนอะนิสิตมจรวิทยาลัยส่งเชียงใหม่เพื่อนปฏิบัติธรรมอยู่อันนี้หนีมางานกลางครูบาอาจารย์เนอะอากาศก็ยังแฝงของละสถาญาติหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินจากวัดม่อนจอมพอเนาะได้นำลงทานมาโดยวันนี้เนอะโรงทานวันนี้มีหลายคณะสถาญาติโยมตั้งโรงเรียนวัดวาอารามรปสตและก็บ่อเลี้ยงเอียงคำต่างๆก็ได้เอาโรงทานมาร่วมบุญในงานฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศของตุลุงท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงท่านตุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนหรือว่าตุลุงยองก็ได้เดินทางมาถึงและกราบนิมนต์ตุลุงดังเว้นนะครับเด้อตุลุงยองมีคนอยากจะฟังน้ำยังเสียงปากของตุลุงก็เป็นโฆษกเป็นพิธีกรประจำของคลื่นสีขาวมีงานมีกินมีตามที่ไหนในนามคลื่นสีขาวตุลุงก็มักจะได้รับโอกาสเป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์เป็นโฆษกประจำงานเนาะวันนี้ตุลุงก็ได้มาส่วนพิธีกรประจำงานก็ปีนานเบียร์เนาะตอนนี้ก็น่าจะยังเดินทางมาถึงกับถ้าเดินทางมาถึงแล้วก็จะได้มาปฏิบัติหน้าที่มาทำหน้าที่ในส่วนของพิธีการเนาะไปจะมาถวายมุทิตาสักการะแด่ครูบาอาจารย์ท่านตุลุงท่านพระครูชลทานพิทักษ์เลิศสถาญาติโยมเข้ามาไหวมาสามาหาครูบาอาจารย์เป็นใดที่ของอำนวยการประลำพิธีที่นี่เนอะวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่หมู่เฮาทั้งหลายอันเป็นสัตธิวาลิกเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีจะได้มาแสดงความยินดีมุทิตาต่อครูบาอาจารย์ตุลุงท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เนื่องในวาระโอกาสพิเศษที่ตุลุงได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงก็เป็นตีนายินดีสถานสาธุครับท่านอาจารย์ครับวันนี้ตุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนได้เดินทางมาถึงแล้วเขาได้ออกอากาศไปยังคลื่นสีขาวโดยสถานเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กังพี่น้องคลื่นสีขาวของเฮาทุกคนทุกท่านได้ฟังน้ำเนียงเสียงปากของครูบาอาจารย์ได้ช่วยงานกันในวันนี้ตุลุงยองได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะก็จะได้มาพบปะได้มาแนะนำศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองได้ฟังเสียงได้ฟังบรรยากาศทางเพเนอร์ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งภัยจอดรถเก่งไว้ข้างวิหารสตาร์ทเครื่องไว้กันว่าไปปิดเครื่องกำเนิดถ้ามีคนอยู่ในรถ
ให้จอดรถเก่งไว้ข้างวิหารจัดอัดเครื่องเอาไว้ไปปิดเครื่องครับเด้อถ้าจะลืมจ้ะโชเฟอร์ ก็แนบได้ไว้สาถวายความเคารพในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูจรทานพิทักษ์ตุลุงแดงเจ้าภาพใหญ่ เจ้าของงานแล้วก็ขอไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ผู้ตนผู้อกด้วยความเคารพนะครับครูบาอาจารย์ที่มีสมณะเมตตาเดินทางนิมนต์นะครับที่บนศาลาน้อยผามตองผามเปียงผามคาเนาะ เป็นที่รับโหวัดรับเมตตาธรรมครูบาอาจารย์แล้วก็มาฮับปอนกับท่านพระครูนิมนต์ท่านอาจารย์นั่งทางบนนะเก้าอี้แล้วก็จะได้รับปอนด้วยกันตอนนี้เมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูตุลุงดอยวัดพระธาตุม่อนจอมพอพระครูปฏิภาณธรรมทินก็ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะตะกี้หันพี่น้องศรัทธาตั้งอำเภอดอยหล่อโดยท่านอาจารย์ปรเมศหรือว่าตุพีเอ็มเฮาเนาะพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดหัวขวงเพื่อเอาโฮงตาลมาโดยก็ไว้สานะครับตอนนี้จะมีซอโดยมีซอพื้นเมืองได้ฟังโอ้อาจารย์ท่านมาหาเมื่อตะวาแล้วในแสดงมุริตาวันนี้แล้ว มือทองคำนิ้วทองคำบันทึกภาพไว้หมดเลยไอ้น้อยเฮา ตะกี้ก็มีพี่น้องศรัทธาจากเมืองฝางโดยการนำของคุณโยมกนกวิชัยนาแม่บุญปันตาเหี่ยกับปุ้นห้วยงูในเเปิ้นมาเอาโฮงตาลมาโดยก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสที่นี้โดยวันนี้นี่ศรัทธากำลังคึกคักกำลังเดินทางกันเข้ามาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์วันนี้ก็มากันดวงใดตะวานี่ทักษิณาไปพระคุณเจ้าจำนวนเป็นร้อยนะแต่วันนี้แถม70-80 ตนผู้นักเป็นอย่างน้อยเนาะจะมีการสืบจัดตาหลวงตอนบ่ายตอนแรงจะแห่กวดตาลกันแถมความเป็นมาของตาลเสนาสนะกับปอยหลวงมีความเป็นมาจะใดอาจารย์พระครูเพิ่นอธิบายไปแต่ว่าแล้วเนาะออกจากคลื่นโดยเชิญกันได้ศรัทธานาบุญเฮาก็ดีไปจะร่วมมุทิตาจิตกับตุลุงเฮาท่านพระครูชลทานนี่เปิ้นดูแลวัดถึง4 วัดกันแถวบนดอยวะนะป่าป่านนี่เป็นผู้ที่ว่าสำคัญทางคณะสงฆ์เฮาโดยเป็นเก้าเป็นนายเป็นผู้ที่นำจิตนำใจศรัทธาญาติโยมอบรมพี่น้องศรัทธาสาธุชนก็เป็นผู้ที่มีสมณะเมตตาแป่งวัดแป่งวาอบรมศรัทธาแล้วก็เป็นผู้ที่คล่องเก่งในการสวดโยโกฮ้องโดยการสวดโยโกฮ้องแล้วก็สวดมนต์ตันกามสังฆานี่นะพิธีกรรมทางศาสนาเฮานี่ท่านตุลุงเฮาเพิ่นก็เป็นเจ้าพิธีหลายอย่างเพื่อกันเจิญญาติโยมเนาะเดินทางเข้ามาแล้วเลยว่าโหวัดโตวาขอประกาศกอไก่ลอลิง2007กอไก่ลอลิง2007รถมาซาด้ารถเก่งเพิ่นว่าติดเครื่องไว้แล้วก็บับปิดกระแจดับเครื่องสิกรรมไว้น่ะเดี๋ยวน้ำมันจะหมดใช่ไหมอย่าง
ขอโยกย้ายขอไปพอกันเด้อโชเฟอร์สารถีคนขับรถมัสด้า2007ไปปิดเครื่องกรรมเจิญนายโยมเด้อจะแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์ท่านพระครูเจริญพรเอาใส่ในพานในขัน5 ปอนด์เด้อเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลกับตนกับตัวครอบครัวโอ้ไวยสาท่านพระครูเด้อเมตตาธรรมท่านหลวงพ่อได้เดินทางมาถึงตำบลพี่นะครับเด้อบนมณฑลพิธีศาลามุงคาผามเปียงเปิ้นแปลงไว้งามเนาะขอบคุณทางท่านชลบเด้อที่ได้ช่วยสั่งเข้ามาที่นะถ้าเปิ้นมาคนเดียวตนเดียวก็จะต้องขอความเมตตาจากท่านชลบช่วยเปิ้นประคับประคองเอาสั่งเอาอย่างมาเนาะท่านครูบา40,000นะครับเด้อครูบา40,000อยู่แถวนี้ก็มาตอนนี้กรรม แต่วันนี้ขอบคุณทีมงานของวัดฝ่ายหินโดยเนอร์นำทีมโดยตุพี่หนุ่มตุพี่ตะวันลูกเนนแล้วก็พร้อมถึงพี่นานโดยที่ได้เอาเครื่องถ่ายท่อเสียงให้พี่น้องศรัทธาทางบ้านทางจองได้ชมกันเจริญรองวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านโฆษกเสียงทองเอาดึกอาจารย์เบียร์มาแล้ว กระเดียวเพื่อจะได้มาทำหน้าที่เป็นโฆษกพิธีกรเปิ้นจ้างจ้างจ๋าแต่ว่าวันซื่อนั้นก็ไปหันพูดที่วัดกวนข้ามมากะ นี่ไปทั่วบันทึกภาพไว้โดยเนอเจริญพรจ้ะโอ้ยินดีไม่เล่นโนกันอ๋อมินี่ก็มินี่กันตะกี้มินี่นะจ้าขอบคุณเนอนิมนต์ครับไวยสาบารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จุโตนจุองค์ที่เคารพอย่างสูงถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านพระครูจรทานพิทักษ์ท่านอาจารย์เจ้าวาดวัดแม่หงไควันนี้งานใหญ่งานหลวงงานปิติยินดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านแม่หงไควัดแม่หงไคนั่นคือการทำพิธีมงคลมังกละอันดีอันงามยิ่งซึ่งพระเดชพระคุณท่านได้รับพระราชทานสัญบัตรพัดยศสำหรับพัดยศนั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของพระเดชพระคุณท่านพัดยศของพระเดชพระคุณท่านนั้นเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหลวงชั้นเอกญาติญาติโยมทั้งหลายซึ่งยังความปิติยินดีกับศรัทธาสาธุชนกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนทุกตนทุกองค์วันนี้พระเดชพระคุณท่านพระครูจรทานพิทักษ์บ้านเฮาฮ้องว่าตู้ลุงแดงได้รับพระราชทานมาก็จะทำพิธีมังกละสืบโหราจาตาพระสงฆ์พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการก็กำลังทยอยเดินทางมาญาติโยมที่นำปัจจัยหรือว่าต้นบุญเนาะต้นบุญมาก็เจิญทางบนไม่เนิกพระเดชพระคุณท่านพระครูจรทานพิทักษ์ก็นั่งอยู่ประจำการอยู่เนาะเพราะว่าวันนี้เราดูในมณฑลพิธีแล้วก็อลังการโดยเฉพาะขันบายสีอาตมาจัดงานมากี่ตี้ละ
หันขันตรงนี้ใหญ่โตโอฬารสวยงามนะเป็นที่ทรงเปิงควรครับท่านอานนท์ศักดิ์ของพระเดชพระคุณท่านวันนี้เฮาท่านทั้งหลายได้มาประชุมจุมนุมกันอยู่ตรงวัดแม่ของไทยนี่ดูพระวิหารนะก็ประดับประดาด้วยสีสันอันสวยงามบนพระวิหารก็มีพระรูปถึงแม้จะเป็นองค์เก่าแต่คัดเก่าใหม่เสกซ่อมย้อมยกใหม่หมดนะเป็นพระสิงห์นะที่สวยงามเนื้อทองสำริดในงานนี้ตรงกับวันที่19มกราคมพุทธศักราช2568เดือน4เหนือแรม6ค่ำวันนี้จะมาพลาดจะมาเกินมาได้นะพวกโฆษกประจำงานเพิ่นมาละขอให้น้อยพื้นนอนรับอีน่ะอุตส่าห์ปีกตัวมานี่นะเพราะว่าอาตมาก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่มหาลัยปลีกตัวมางานพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ้ลก็พิธีต่างๆนั้นเขาท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจการนำรับขั้นตอนว่าวิธีสืบชะตาเนี่ยหรือว่าทำบุญมังกรเนี่ยจะมีขั้นตอนต่างๆตอนนี้ท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วได้ไปปฏิสันทานกับพระเดชพระคุณท่านพระครูชลธารพิทักษ์แล้วจัตตาญาติโยมที่มาแล้วนะวันนี้เรามีโรงทานที่มาไก่เหลือเปิ้ลคืออำเภอฝางโยมกนกพิษชัยนาหรือว่าเจนานะมาจากเมืองฝางเอาส้มเมืองฝางมาตุยเนอะวันนี้นะโยมกนกพิษบอกว่าเมืองฝางนี้เอกลักษณ์กับนี้คือส้มเขียวแต่หวานก็เลยห้องส้มเขียวหวานนะส้มจะว่าหวานนี่ก็ไปถามคนเมืองฝางเอาคนเดียวนะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านพระครูพิพิธสุทธธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงบ่อเป้าเจ้าวาดวัดเจดีย์สี่มงคลบ้านรองตำบลแม่เจดีย์ใหม่เขต1ได้เดินทางมาแล้วกราบถวายความเคารพด้วยความเคารพนะครับตอนนี้พระมหาเถรานุรุละลายโดยนางแก้วก็ทยอยมากันบุญกิจบุญตาลบุญเติงวันนี้ซึ่งพระเดชพระคุณท่านพระครูชลธารพิทักษ์นั้นเป็นนักพัฒนาไปเหี่ยกุตี้กุตางโดยสะเก็ดเบียงป่าเป้าโดยนางแก้วจัดสันที่เป็นรมณียสถานเราจะสังเกตดูได้ว่างานมณฑลพิธีต่างๆนั้นล้วนแต่ออกจากจิตใจที่อันดีงามของพระคุณท่านหลวงตุลุงแดงเขาเนี่ยเนาะอู้กันสั้นง่ายๆก็สถานที่ก็ได้ลุงศิษย์ลุงหาช่วยดูแลกับกากันไปสำหรับพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์มหาเถรานุเถระที่เดินทางมาถึงแล้วพร้อมที่เข้าแสดงมุทิตาจิตแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูชลธารพิทักษ์เสร็จแล้วก็กราบนิมนต์พักผ่อนแต่อัธยาศัยนะครับถ้าหากจะใช้ห้องน้ำก็มีอยู่ทางด้านกุฏิหรือว่าบ้านของหัวโฮงโฮงเนาะแล้วก็จะมีโรงทานต่างๆวัดแม่ของใครนี่ก็สถานที่พอดีพองามเนาะบักกว้างขวางบักยาวบักใหญ่พอดีพองามซึ่งสถานที่ก็ได้อาศัยศาลาตรงนี้ก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จเรียบร้อยก็เป็นมณฑลพิธีที่เราจะทำพิธีมังคละสำหรับในวันนี้ในส่วนงานเมื่อวานนี้เข้าใจว่ามีพิธีขั้นตอน1ไปแล้วแล้ววันนี้เป็นพิธีสืบชะตาเนาะสืบชะตาพร้อมกันทั้งภายนอกและภายในภายนอกหมายมีท่านนายอำเภอเวียงอำเภอดอยสะเก็ดเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ภายในหมายมีพระมหาเถระผู้ใหญ่ได้เป็นองค์สงฆ์องค์ประธานวันนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้ร่วมกันสวดเจริญพระพุทธมนต์สืบบุราชตาคือกับพระเดชพระคุณท่านพระครูชลธารพิทักษ์ในฐานะที่ท่านได้รับพระราชทานสัญญบัตรประยศเทียบพระห้องวัดเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นเอกซึ่ง
ศรัทธาญาติโยมเฮาที่มาร่วมบุญก็เข้ามานั่งในมณฑลพิธีนี้แล้วก็นั่งในเต็นท์เต็นท์ก็มีเยอะแยะนึกนะตอนนี้หมู่แห่ก็บรรเลงในด้านตะวันออกตั้งประตูวัดตั้งนอกวัดก็มีซอนะโอ้วันนี้ม่วนงานสันเล่านะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มบางผู้บางท่านก็เอาโรงทานมาแหมอย่างหนึ่งโรงทานที่มาร่วมก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือเขาที่รู้จักกันในนามพระนักราชการวิทยุตุลุงดอยนะตุลุงดอยเจ้าวาดวัดม่อนจอมพ่ออรัญญวิเวกเคลีซึ่งเป็นหนึ่งใน9 จอมของจังหวัดเชียงรายก็ได้นำลงทานมาตัวเองตอนนี้อาจารย์มโนสตานี่คือเป็นอาจารย์อาตมาภาพเนี่ยสอนวิชาศาสนาทั่วไปวันนี้ลาเนื้ออาจารย์ห้ามเลกันนะ ลาปฏิบัติธรรมเดินทางมาเนาะพร้อมญาติธรรมต่างหลายก็นี่ก็เป็นตู้เจ้าเก่านะเก่งนะอาจารย์มโนวันนี้กระซิบไปหน่อยว่าลามาแล้วเนอะครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุละท่านพระครูศรีปทุมลักษณ์ท่านเจ้าคณะตำบลเชียงดอยเขต1เจ้าวาดวัดปทุมสารามหนองบัวเดี๋ยวจะได้มอบไม้มอบอย่างฮื้อเนาะในส่วนของพิธีกรรมต่างๆวันนี้ก็สถานญาติโยมก็น้อมจิตน้อมใจถวายเป็นมุทิตาจิตฮื้อท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้อยู่กับพุทธศาสนาไปเมื่อตอนนี้เราจะได้มอบไม้ให้กับโฆษกเพิ่นประจำของเพิ่นเนาะ
สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอนุโมทนากับทุกท่านเด้อเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการตอนนี้9:27 นาทีละประสานงานกันโดยเนอว่าจะต้องบริหารจัดการต้องบนเชื้อใดพ้องในโอกาสภาคเจ้าวันนี้เป็นเจ้าของวันอันเป็นอุดมมงคลมหามงคลอันประเสริฐได้มาบังเกิดที่วัดแม่ห้องไคร้ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ตรงกับเดือน4เหนือแรมได้6 ค่ำว่ามาเป็นวันอาทิตย์ที่19เดือนมกราคมพุทธศักราช2568ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในโอกาสบัดนี้อันดับแรกในคำรบเบื้องต้นกล่าวขอกราบนมัสการถวายความเคารพซึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธานนบน้อมกราบพระพุทธปฏิมากรพุทธรูปอันได้ประดิษฐานพระปนาตั้งไว้เป็นพุทธรูปประธานประจำวิหารแห่งวัดแม่ห้องไคร้ฐานันตรวิเศษที่นี่พร้อมโดยนบกราบพระธาตุเจ้าเจดีย์ไมสลีมหาโพธิ์พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ต้องขอกราบนมัสการด้วยความนอบน้อมในพระรัตนตรัยในเมื่อเช้านี้กล่าวขอถวายมุทิตาสักการะหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์อินจันทิตายุโกเจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไคร้เป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระครูสัญญบัตรเทียบเจ้าวาดเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงจันเอกดังนั้นบัดนี้ได้ทำการเฉลิมฉลองสมโภชขอบคุณคณะแห่ดุริยะนนถีปาดกองกองวงคณะธนรัตน์ศิลป์ปครูเอและคณะได้ทำการแห่เฉลิมฉลองสมโภชเพื่อจะได้กระทำมังกรกรรมในการสมโภชสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานแห่งพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคร้จะได้สืบชะตาหลวงทำบุญยะสะวัฒโกฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศและจะได้สืบชะตาเป็นมังกรในวันนี้อีกประการหนึ่งจะได้ลวดสมโภชเสนาสนะสิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุอันคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดแม่ห้องไคร้ได้ร่วมกันกึศสร้างห้างแปงยังเสนาสนะถาวรวัตถุเพื่อได้ยิ่งใหญ่และงดงามได้บูรณะยังวิหารวัดแม่ห้องไคร้บูรณะยังพระพุทธรูปเจ้าบูรณะยังเสนาสนะสิ่งก่อสร้างหลายประการและลวดได้สร้างศาลาอันเป็นศาลาบำเพ็ญบุญหลังนี้จึงงดงามตามประเพณีได้ปฏิบัติสืบตามกันมาดังนั้นในขณะนี้กล่าวขอน้อมถวายการต้อนรับในนามของหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์อันเป็นเจ้าภาพได้ถวายการรับรองครูบาพระมหาเถระเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์วันนี้นิมนต์สังฆเจ้า69 รูปนะครับจะได้ทำการฉลองสมโภชวันนี้ในพิธีการได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดท่านจักรินทร์ศิรินทรภูมิอันเป็นพ่อเมืองดอยสะเก็ดผู้มีความเอาใจใส่ในการพระพุทธศาสนา
เป็นพ่อเมืองที่ดูแลอุปถัมภ์วัดวาอารามให้จำเริญวัฒนาเสมอมาการบัดนี้ท่านนายอำเภอจึงได้ให้เกียรติเป็นประธานอันสำคัญยิ่งวันนี้ท่านนายอำเภอจึงได้เดินทางมาตั้งแต่เช้ามาเป็นเกียรติแก่คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดแม่ฮ่องไคร้ตำบลแม่โป่งในการนี้นอกจากนั้นวันนี้อาจารย์สุมาลีสุกันธาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอดอยสะเก็ดผู้หลักผู้ใหญ่ขหบดีฐานบดีของตำบลแม่โป่งปอภัยรัตน์ธาตุอินจันทร์ท่านนายกประยูนตลิโยท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่โป่งแล้วก็อีกหลายท่านได้เดินทางมาคุณโยมอุปถัมภ์เจ้าภาพที่ได้ให้เกียรติก็ขอยินดีต้อนรับคณะเจ้าภาพทุกสายทุกคณะวันนี้นั้นการฉลองยะสะวัฏโกแปลว่าการฉลองสมณศักดิ์ยะสะนั่นคือยศดังนั้นยศแห่งคณะสงฆ์เป็นยศที่พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินธมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ถวายแด่พระครูชนลทานพิทักษ์ราชทินานามนี้ได้ปรากฏขึ้นในบ้านเมืองดอยสะเก็ดมาแต่เดิมที่วัดแม่ฮ่องไคร้แด่ท่านพระครูชนลทานพิทักษ์อินจันทิตายุโกหลวงพ่อเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ได้รับการยกย่องจากคณะสงฆ์เมืองเหนือว่าตำรับตำรากถาเลขยันและตำราโบราณล้านนาคดีหลวงพ่อพระครูชนลทานพิทักษ์วัดแม่ฮ่องไคร้เป็นเจ้าตำรับตำรากระทำมังคลกรรมมาแต่โบราณดังนั้นการนี้จึงได้รับการยกย่องเป็นพระมหาเถระรูปสำคัญของเมืองดอยสะเก็ดวันนี้จึงจะได้จัดการฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ได้สืบชะตาหลวงพ่อดังนั้นบ้านเมืองนี้คือบ้านแม่ฮ่องไคร้วัดแม่ฮ่องไคร้ตำบลแม่โป่งได้มีพระมหาเถระคือหลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตนได้อยู่เป็นเจ้าอาวาสกำวัดกำวาพัฒนาเสนาสนะบ้านเมืองเพื่อรุ่งเรืองสืบไปดังนั้นวันนี้การกินการทานพิธีการเรียบร้อยทุกอย่างทุกประการก็จะงดงามด้วยบารมีแห่งพระแก้วเจ้าทั้งสามและด้วยพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ติยวงศ์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐดังนั้นในการนี้ขอเชิญศรัทธาญาติโยมที่มาถึงเรียบร้อยได้เข้านั่งเทียบเก้าอี้รับรองอันได้จัดไว้แล้วสำหรับในขณะนี้น้อมถวายการต้อนรับพระมหาเถระนะครับวันนี้ได้กราบพระธนาจำนวน69รูปที่ได้โปรดเมตตาอันประกอบด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อตาเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารหลวงพ่อท่านพระครูประภัตธรรมรังสีครูบาเจ้าจำตะรังสีเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต5เจ้าวาดวัดกูเต้าเวลุวนารามหัวเวียงนครเชียงใหม่ท่านพระครูศิริยานวัดวัดเชียงยืนเดชเมืองเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระประหลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตอันนี้คณะสงฆ์ในเวียง4รูปนิมนต์คณะสงฆ์ดอยลอแห่ง6รูปอันมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยลอวัดปากตางเจริญท่านอาจารย์พระชัยวัดนาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยท่านอาจารย์พระวันใหม่วรยาโนวัดมงคลต้าล้อท่านพระครูกัลยาณปราโมทวัดม่อนห้วยแก้วท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีและท่านอาจารย์พระวรรณชัยชยานันโทอารามพุทธศรีคีรีดอยหล่อดังนั้นดอยหล่อนิมนต์แห่ง6รูปด้วยหลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์ได้เป็นพระสงฆ์นักพัฒนาได้ไปพัฒนาพระธาตุเจ้า42เมืองเขตแดนเมืองเชียงใหม่กับเขตแดนเมืองเชียงรายที่ดอยนางแก้วได้เป็นกุ๊กเป็นเก้า
ในการสร้างพระธาตุเจ้าคือพระธาตุเจ้าสองเมืองเมืองหนึ่งเชียงใหม่สร้างพระธาตุเจ้าดอยสุเตจำลองข้ามโขงเขตดอยนั่นไปเป็นพระมหาชินธาตุเจ้าดอยตุงจำลองท่านพระครูชลทานพิทักษ์ไปร่วมกับคณะสงฆ์ดอยหล่อเพื่อฮ้องว่าคลื่นสีขาวดังนั้นก็นิมนต์คณะสงฆ์ดอยหล่อร่วมอีก6 รูปคณะสงฆ์เมืองสันกำแพงตามจรีตฮีดดอยสะเก็ดสันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดแม่ห้องไข่นี่ถึงตึงกันสันกำแพงเห็น7 รูปประกอบด้วยหลวงพ่อท่านพระครูวินิจสุภาจารย์เจ้าคณะอำเภอแม่ออนเจ้าวาดวัดสันกำแพงหลวงท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดปะตึงหลวงปู่ล่าจันติบท่านพระครูอดุลยานประยุทธ์ครูบาจันติบอินตยาโนรองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดม่วงมาไตท่านพระครูปิยะธรรมทัศน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดหุ่มต้อมบ้านหม้อท่านอาจารย์พระครูศูนย์ทองจิตจาพิรมวัดสันกลางเหนือท่านอาจารย์พระพิชัยพุทธศีโลวัดสันกลางเหนือท่านพระครูพิสารเจติยารักษ์เจ้าคณะตำบลร้องบัวแดงวัดนาจำคณะสงฆ์กำแพงเห็น7 รูปทัดนั้นมาแม่ห้องไข่บ้านเฮาเป็นบ้านเขตติดต่อกับอำเภอแม่ออนเมืองออนนิมนต์คณะสงฆ์เมืองออนคณะสงฆ์แม่ออนเห็น10 รูปประกอบด้วยท่านพระครูอมรธรรมวงศ์เจ้าคณะตำบลแม่ทาทาเหนือวัดศรีบุญเรืองทาตะข้ามท่านอาจารย์พระบดีกาเตียนชัยสุภัทโทวัดแม่ตะไคร้ท่านพระครูอดุลรัตนากรเจ้าคณะตำบลห้วยแก้ววัดห้วยแก้วท่านพระครูวิบูลย์พัฒนานุยุทธเจ้าคณะตำบลสหกรณ์ออนเหนือวัดธรรมเมืองออนท่านพระครูปฏิบวรธรรมรองเจ้าคณะตำบลสหกรณ์ออนเหนือวัดหนองหอยท่านอาจารย์พระชยพลปัญญาวชิโรวัดแม่ป่าขางท่านอาจารย์พระธิการจรูนขันติพโรวัดโป่งวนารามท่านอาจารย์พระครูสิทธิภาวนานุศาสตร์วิปัสสนาธุระวัดดอยโพธิญาณท่านพระครูสุพัฒน์ธรรมรังสีวัดจอมธรรมท่านพระครูสิริสุตานุสิทธิ์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอแม่ออนวัดดอยผาตั้งคณะสงฆ์แม่แตงแห่งรูปตึงคือพระธิการธันวาฐานิสโลวัดปันเหล่าคณะสงฆ์แม่ริมอันมีท่านอาจารย์พระครูสุตตะพัฒโนดมด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด7 ยอดพระรามหลวงเจ้าวาดวัดดอนชัยแม่ริมคณะสงฆ์เมืองบางกอกกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณท่านพระครูศรีพรหมคุณผู้ช่วยเจ้าคณะ7วัดจักรวรรดิราชาวาสท่านอาจารย์พระครูประหลัดสุวัฒนะสุตตคุณด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนเมืองพระรามหลวงกรุงเทพและท่านอาจารย์พระมหาบุญธรรมขุตตะปัญโยวัดนางชีพระรามหลวงกรุงเทพมหานครคณะสงฆ์เวียงละปูนประกอบด้วยพระธิการพนมไพรพุทธสาโลวัดขี้เล็กท่านพระครูสถิตสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบวัดหนองผาขาวป่าซางท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตรัตนศิริวัดหาลิกาลามสันมณะในเวียงละปูนคณะสงฆ์เวียงปะเป้าแม่ขจารเชียงไฮ้อันประกอบด้วยท่านพระครูนิวิทย์ศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าวัดห้างต่ำท่านพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าวัดบ้านร้องท่านพระครูโสพลกิตตินิวิทย์ด็อกเตอร์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าวัดปะงิ้วเชียงไฮ้ท่านพระครูบวรธรรมาภิรมเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่เขต2วัดเมืองน้อยท่านพระครูปริยัติรัตนโชติเจ้าคณะตำบลปะงิ้ววัดร่องกูท่านพระครูวิมลนันทสิทธิ์วัดแม่ขจารท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดดอยจอมพอท่านอาจารย์พระครูปลัดณภพงศ์ถิตตะพุทธิสิริวัดป่าจันท่านพระปลัดจำนันสุธีโรวัดสันกูทองท่านพระสมุสมานวัดปะแงะและท่านพระครูโกศลชัยธรรมวัดขุนลาวคณะสงฆ์ลำปางท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิต
และท่านอาจารย์พระสมชาติชาตปัญโยวัดปันพศสถิตนอกจากนั้นจะเป็นคณะสงฆ์ดอยสะเก็ดถึงมวลแหม19 รูปและบัดนี้หลวงพ่อท่านพระครูมงคลศีลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดในนามเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์วัดสารคามลังสรรค์เมืองวะได้โปรดเมตตาเดินทางมาถึงน้อมถวายการต้อนรับนะครับคณะสงฆ์เมืองสะเก็ดจะประกอบด้วยหลวงพ่อท่านพระครูมงคลศีลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดสารคามลังสรรค์เมืองวะท่านอาจารย์พระครูวิโรจน์จริยานุกูลด็อกเตอร์เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงท่านอาจารย์พระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดป่าฝางท่านอาจารย์พระประหลัดสหรัฐนันทเมธีเลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดรองเจ้าวาดวัดรังสีสุทธาวาสเมืองหลวงใต้ท่านอาจารย์พระครูประภัสชินวงศ์เจ้าคณะตำบลสำรานราชเจ้าอาวาสวัดประเมือดท่านพระครูอัมพวนานุรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดสันต้นม่วงเหนือท่านพระครูศรีปทุมรักษ์เจ้าคณะตำบลเชิงดอยเขต1วัดปทุมสารารามหนองบัวท่านพระธิการท่านนันคุณวโรวัดศรีไซมูลตำบลแม่ห้อยเงินพระครูสังฆรักษ์ทวัดสุทธิยาโนวัดถาวรรังสีม่วงโตนท่านอาจารย์พระครูหิรันสุภาธาดาเจ้าคณะตำบลแม่โป่งแม่เงินวัดแม่ห้อยเงินใต้ท่านอาจารย์พระธิการบุญตันรัตนธรรมโมวัดหิรัญญาวาสแม่ห้อยเงินเหนือท่านพระครูมานิตพัทรคุณวัดพระนอนแม่โป่งท่านอาจารย์พระมหาธิติวุฒิยานนาวีโรรองเจ้าคณะตำบลแม่โป่งแม่ห้อยเงินวัดดอยปล่อยนกท่านพระครูบรรพตศาสนกิจเจ้าวาดวัดดอยจอมแจ้งท่านอาจารย์พระสมเพชรปัญญาโนรองเจ้าวาดวัดกันจนิทยารามประภัยบ่อทองพระธิการนิพนธ์เตชะธรรมโมวัดใหม่มงคลชัยห้วยบอนท่านพระครูโสพลบุญยวัฒน์เจ้าคณะตำบลปะเมียงเทพเสด็จวัดกำแพงหินพระธิการนิรันทิตธรรมโมวัดกาดเหมยและท่านอาจารย์พระบดิกาพิทักษ์วรธรรมโมวัดปางไฮรวมถึงมวล69 รูปนะครับกล่าวนิมนต์คณะสงฆ์เชียงใหม่ลำปูนลำปางเชียงรายกรุงเทพเข้านั่งเทียบอาจสงฆ์อันเกล้าได้พเดียงสงฆ์ตามลำดับหน้าโอกาสบัดนี้นะครับ9 โมงป่ายแล้วนิมนต์คณะสงฆ์ก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มพิธี9 โมง 59คณะสงฆ์เชียงใหม่คณะสงฆ์ลำพูนคณะสงฆ์ลำปางคณะสงฆ์เมืองบางกอกกรุงเทพมหานครได้เมตตาพร้อมกันในศาลารับรองหลังใหม่ตอนนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดสารคามรังสรรค์เมืองวะหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอวัดป่าฝางหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดม่วงมาใต้ก็เมตตามาละครบถ้วนก็เดี๋ยวก็จะได้พเดียงสงฆ์นะครับอาจารย์พระครูสังฆรักษ์สุเมธนิมนต์คำนะครับ
ในส่วนพระเจ้าประสงค์และพี่น้องศรัทธาที่จะขึ้นบนศาลาบ่ต้องถอดเกิบบ่ต้องถอดรองเท้าเนอะมันเป็นหญ้าเทียมบ่ใช่ผมย่ำขึ้นไปเลยครับบ่เป็นอย่างศรัทธาก็เหมือนกันเจอเนอะซุปเกิบขึ้นบนเลยมันเป็นหญ้าเทียมบ่ใช่ผมสบายมากเลยกรรมกรรมผาธนาของสมณศรัทธาและมูลศรัทธาโรงเรียนวัดบ้านเราตำบลเมืองกายอำเภอแม่แตงมีด้วยประการชั้นใดอันก็ดีสมิงจันทุจุปานุดมสมสละบุธิจุเยี่ยงจุภาการจุจังมีตั้งแต่ดีสุขีดีคายุโกอายุวันโดสุขังปะลานิมนต์ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนะครับเด้อวันนี้หลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์จะได้ขอเมตตาหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดดอยจอมพอนำจำเริญพุทธมนต์ต้นอัดสงท่านพระครูอดุลยาณประยุทธ์ครูบาเจ้าจันติบจะเป็น2ทัดมาท่านพระครูพิพิธสุตธรรมนิมนต์นะครับมาได้พระเดียงสงฆ์ตอนนี้หลวงพ่อพระครูอมรธรรมวงศ์เจ้าคณะตำบลเมธาทาเหนือวัดศรีบุญเรืองบรรหาตะข้ามได้เมตตามาถึงเรียบร้อยนิมนต์นั่งพัด4นะครับหลวงพ่อตั้งหน้าหลวงพ่อชื่อหลวงพ่ออยู่ตั้งหน้านิมนต์นะครับหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดบ้านร้องนิมนต์ห้วน3นะครับวันนี้ได้ติดราชทินานามแห่งครูบาสังฆะบัดนี้ได้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานแห่งท่านพระครูชลทานพิทักษ์พัดยศนี้เป็นพัดยศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ถวายแด่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบเจ้าผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงจันเอกดังนั้นบัดนี้จึงเป็นพัดยศอันเป็นยะสะวัฒโกวัฒนมงคลแห่งท่านพระครูชลทานพิทักษ์พร้อมด้วยสัญญาบัตรพัดยศตั้งไว้พร้อมผ้าไตรพระราชทานเพื่อทำการสมโภชในแต่ละปีนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกยกพระศาสนาให้จำเริญวัฒนาในราชอาณาจักรไทยจะทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์แก่คณะสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรดังนั้นคณะสงฆ์เรานี้เรียกว่าคณะสงฆ์หนเหนือเรามี16จังหวัดนับแต่นครสวรรค์ไปยันเชียงรายเรียกว่าคณะสงฆ์หนเหนือคณะสงฆ์หนเหนือประกอบด้วย4ภาคคือว่าคณะสงฆ์ภาค4คณะสงฆ์ภาค5คณะสงฆ์ภาค6คณะสงฆ์ภาค7เรียกว่าคณะสงฆ์หนเหนือทั้งปวงดังนั้นภาค7ของเรานั้นประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนจึงเรียกว่าคณะสงฆ์ภาค7ในภาค7นี้เชียงใหม่เราเป็น1ในคณะสงฆ์ภาค7จังหวัดเชียงใหม่ไม่แหมเซา5อำเภอดอยสะเก็ดเป็น1ใน25และอำเภอดอยสะเก็ดเป็นอำเภอใหญ่มีเจ้าคณะอำเภอ1รูปรองเจ้าคณะอำเภอ2รูปดังนั้นในแต่ละปีจะมีการพระราชทานตั้งและเลื่อนปีละ2รูปพระราชทานตั้ง2รูปและพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์อีก2รูปเป็น4รูปและดอยสะเก็ดมีพระอารามหลวงอีก1แห่งดังนั้นเป็นพระอารามหลวงแห่งที่10ของจังหวัดเชียงใหม่คือว่าพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงหากปีใดมีการพระราชทานตั้งสมณศักดิ์แก่พระครูผอจลอแปลว่าพระครูผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงก็จะมี5รูปเป็นพิเศษดังนั้นดังปีที่ผ่านมาก็มีการตั้งท่านพระครูวัดสันปะเกียงซึ่งเป็นผอจลอและพระธาตุดอยสะเก็ดอีกรูปหนึ่งดังนั้นดอยสะเก็ดก็จะมี5รูปเป็นต้นดังนั้นในบางปีก็มี4รูปบางปีก็มี5รูปเมื่อได้รับพระราชทานมาแล้ว
ตามโบราณบ้านเมืองว่าให้สมพระเกียรติแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะพระองค์ท่านนั้นทรงมีพระราชฤทัยใส่ใจการพระศาสนาอย่างดียิ่งได้มาถึงแล้วได้จัดการเจริญชัยมงคลคาถาต้อนรับและทำการสมโภชอีกวาระหนึ่งดังนั้นในแต่ละปีก็จะได้จัดให้มีการเฉลิมฉลองสมโภชในคณะสงฆ์เรานี้หนเหนือบางปีก็รับที่เชียงใหม่วัดพระธาตุสีจอมตองบางปีต้องไปนครสวรรค์ไปที่วัดตากฟ้าบางปีต้องไปที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรบางปีต้องไปที่วัดผาเงาเชียงแสนเชียงไฮ้แล้วว่าแต่ละปีใดวัดใดจะเป็นเจ้าภาพจังหวัดใดภาคใดไปถึงแม่สอดจังหวัดตากก็มีและสมัยก่อนดังนั้นคณะสงฆ์ก็จะไปปีนี้ของท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้เปรียบเพราะว่าปีนี้ปีที่ผ่านมานี่ตกที่จังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุสีจอมตองวรวิหารเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีการดังนั้นจึงถือว่าเดินทางใกล้บางปีเราไปที่พิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกหอประชุมพระพุทธชินราชมจร.พิษณุโลกบางปีไปที่ต้าหลวงบางปีไปตากฟ้านครสวรรค์บางปีไปพิจิตรหลวงพ่อคำมูลเขานี่ไปแม่สอดนะพ่อหนอก็ว่าผาเงาผาเงาสมัยพระครูพิทักษ์อรัญญวัตรรองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดป่าฝางนี่ไปที่วัดพระธาตุผาเงาเชียงแสนกับพระไพรัตน์ไปไกลนะครับท่านพระครูชลทานพิทักษ์นี่ได้เปรียบไปพระธาตุสีจอมทองใกล้เหลือเกินน้อยเดินทางสะดวกถ้าไปที่อื่นนี่ได้ไปนอนแฮมแก่มื้อกว่าจะได้ปิกมาปัจจุบันนี่รับเสร็จรับพระราชทานเสร็จเชิญเข้าวัดชยันโตแล้วก็รอฉลองถ้าไปไก่ที่ท่านพระครูวัดเมืองหลวงเกียมเนอไก่อยู่เพราะว่าใกล้เพราะว่าเนอจะได้นอนแฮมแก่มือก็จะได้บอกว่าเถอะรับเสร็จเรียบร้อยจะได้เฮเข้าแมลงนั้นก็ว่าจะรอเห็น3 วันกับพระโหติว่าดังนั้นเอาคณะสงฆ์ว่าเพื่อจะรับที่ไหนจัดที่ไหนก็จะได้เตรียมความพร้อมในการจัดของท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงจันเอกได้เดินทางไปรับที่วัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารการบัดนั้นได้มีพิธีการอันยิ่งใหญ่ในการพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานแด่คณะสงฆ์หนเหนือที่ผ่านมาเมื่อปีพุทธศักราช 2567 ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านมีความตั้งใจและใส่ใจทุกรายละเอียดในการจัดงานหลวงพ่อจึงงดงามเรียบร้อยเป็นแบบแผนพอเวลาจัดงานของคณะสงฆ์ดอยสะเก็ดหลวงพ่อจะเป็นแม่แรงและเป็นต้นแรงในการจัดงานทุกครั้งที่ผ่านมานับตั้งแต่สมัยเดิมสนองงานในเจ้าคณะอำเภอหลายรูปเช่นแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพารามเป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดก็ได้สนองงานคณะสงฆ์ดังนั้นได้สนองงานนับตั้งแต่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณครั้งดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูมงคลศีลวงศ์อยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดต่อมาได้รับการพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะจันเทพในราชทินานามที่พระเทพวิสุทธิคุณไปอยู่วัดบุพารามเมืองเชียงใหม่หลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์ก็ได้สนองงานท่านเจ้าคุณวัดอุปาครั้งมาเป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดสืบมาถึงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดท่านก็ได้สนองงานมาจนถึงในลำดับท่านพระครูมงคลศีลวงศ์หลวงพ่ออนันต์รูปปัจจุบันท่านก็ได้สนองงานเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดมาหลายรูปแต่นั้นถือเป็นพระมหาเถระของบ้านเมืองดอยสะเก็ด
ตั้งแต่สมัยเก่าสมัยเดิมและในปัจจุบันก็ยังเป็นคณะสงฆ์คณะทำงานที่ได้เป็นพลังขับเคลื่อนกิจการงานคณะสงฆ์ดอยสะเก็ดเพื่อได้ขับเคลื่อนไปอย่างงดงามมาจนถึงการบัดนี้จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นพระมหาเถระเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาเป็นคณะทำงานเป็นแม่แรงแห่งการขับเคลื่อนกิจการคณะสงฆ์ดอยสะเก็ดอีกประการหนึ่งพระครูชลทานพิทักษ์หลวงพ่ออินจันทิตายุโกได้เขียนตำรับตำราขึ้นหลายเล่มที่สำคัญที่สุดในสมัยนั้นพิมพ์ครั้งที่หนึ่งตอนที่ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าวาดวัดราชจันโทเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดได้ออกตำราหนังสือเล่มที่หนึ่งเป็นหนังสือชื่อว่ามื้อจันทร์วันดีหนังสือเล่มนั้นเป็นต้นแบบตำราแห่งพิธีกรรมสาระล้านนาคดีเป็นหนังสือเล่มที่ทรงค่าที่สุดจำได้ว่าหน้าปกดังนั้นเขียนว่ามื้อจันทร์วันดีเมื่อ10 ปีที่แล้วหนังสือเล่มนั้นจัดพิมพ์ครั้งหนึ่งตอนพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าวาดวัดราชจันโทในราชทินานามที่พระครูชลทานพิทักษ์แล้วก็มีจัดพิมพ์ครั้งที่2มื้อจันทร์วันดีเปลี่ยนหน้าปกสีดำเป็นหน้าปกสีฟ้าตอนทำบุญอายุวัฒนะมงคลได้จัดพิมพ์ครั้งที่2ดังนั้นในรอบนี้บัดแน่อาจจะมีการจัดพิมพ์ครั้งที่3บัดแน่เตื้อดังนั้นก่อนท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้ออกตำราเปิดพ้องว่าหนังสือมื้อจันทร์วันดีในหนังสือประกอบด้วยสาระโบราณล้านนาคดีตำรับตำราของการหามื้อจันทร์วันดีของคนเมืองในการกระทำมงคลต่างๆออกในหนังสือเล่มนั้นดังนั้นเป็นต้นแบบของหนังสือและก็ที่ล่าสุดได้ทำปั๊บตำราสวดมนต์ตันฉบับดอยสะเก็ดจำได้ว่าฉลองอุโบสถวัดถาวรรังสีม่วงโตนแม่นก่อนพระครูสังฆราชวัดเนาะสมัยนั้นเปิ้นได้แปลงโบสถวัดถาวรรังสีม่วงโตนท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้เป็นเจ้าตำรับจัดพิมพ์ปั๊บสวดมนต์ตันฉบับของคณะสงฆ์เมืองดอยสะเก็ดซึ่งมีจารีตที่ได้สืบต่างๆกันมาสมัยก่อนบ้านเมืองเฮาครูบามหาเถระเช่นครูบาเจ้าอินสมคันทัลโสวัดดอกแดงตำบลสงามบ้านท่านพระครูศิริสุธาจารย์แก้วชวนะปัญโยวัดชยาลังกาปะป้องท่านพระครูวิมลสุธาจารย์ศรีเนียมชินวังโสรองเจ้าคณะตำบลปะป้องอยู่วัดดวงดีตำบลปะป้องครูบาเจ้าเมืองจื้นวัดปะฝางครูบาเจ้าหลายรูปครูบาเจ้าปัจจุบันคือครูบาเจ้าตุลุงเฉลิมกิติสาโลสมัยก่อนอยู่วัดแม่กำปองเปิ้นลงมาพักรักษาตัวอยู่ที่วัดดอกแดงได้เป็นต้นตำรับในการสวดมนต์ตันดังนั้นฉบับที่สวดมนต์ตันสมัยฉลองอุโบสถวัดถาวรรังสีม่วงโตนพระครูชลทานพิทักษ์ได้ออกปั๊บสวดเล่มสำคัญได้เกิดขึ้นและเป็นตำราแม่แบบอีกหลายเล่มดังนั้นเป็นตำราที่ใช้แพร่หลายโดยทั่วไปดังนั้นในการนี้ตำรับตำราท่านพระครูจึงถือว่าเป็นบัณฑิตนักปราชญ์และเป็นครุฐานียบุคคลแห่งเมืองดอยสะเก็ดน่าได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติว่าหลวงพ่อนั้น 1. เป็นพระมหาเถระ 2. เป็นครูเป็นอาจารย์รูปสำคัญนะกระเดียวถ้าพร้อมหลวงพ่อเข้ามานั่งในซุ้มสืบชะตาก็จะได้น้อมเข้าสู่พิธีการตามโบราณล้านนาไปตามลำดับวันนี้คณะสงฆ์นิมนต์เลื่อนเคลื่อนขึ้นแถวหน้านะครับคณะสงฆ์ดอยสะเก็ดในนามเจ้าคณะผู้ปกครอง3 รูป 1. ในอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นประธานการหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอนั่งแม่ห้องไคอยู่ในตำบลแม่โป่งก็ขอบารมีท่านพระครูหิรันสุภัทดาอันเป็นเจ้าคณะตำบลแม่โป่งมาให้เงินนั่งเทียบเมตตาเรียบร้อย
หลวงพ่อว่าไปร่วมงานคณะสงฆ์เวียงปะเป้าเจือวันนี้ขอคณะสงฆ์เวียงปะเป้าตั้งสวดคือหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดดอยจอมพอพร้อมด้วยหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าแห่งรูป1-2 รูปได้เมตตาวันนี้คณะสงฆ์เชียงรายจะนำจำเริญพุทธมนต์นะครับตอนนี้คณะเจ้าภาพแต่ละสายแต่ละคณะได้มาพร้อมเพรียงเรียงกันอย่างยิ่งใหญ่มหรสพสมโภชในวันนี้คณะซอจะได้สมโภชในตอนบ่ายตอนเจ้าคณะแห่ปาดกองของวงได้สมโภชในตอนเช้าดังนั้นเรียกว่ามหรสพสมโภชและอีกสักครู่หนึ่งจะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์สมโภชหลวงพ่อเกิดในวันจันทร์เครื่องสืบชะตาจึงใช้โทนสีเหลืองในการประดับประดาเพื่อเสริมกำลังวันดังนั้นในการนี้จึงได้เสริมกำลังวันด้วยซุ้มสืบชะตาอันมีสีเหลืองประดับประดาผู้ที่เกิดในวันจันทร์เป็นมหานิยมดังนั้นหลวงพ่อเป็นครุฐานียบุคคลหลวงพ่อเป็นพระมหาเถระรู้ประวัติศาสตร์เมืองดอยสะเก็ดดังนั้นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองดอยสะเก็ดนับตั้งแต่สมัยก่อนคือถามท่านพระครูชลทานพิทักษ์หลวงพ่อจะสามารถบอกเล่าเรื่องราวลำดับแห่งคณะสงฆ์ทำเนียบเจ้าคณะอำเภอทำเนียบรองเจ้าคณะอำเภอต้องถามหลวงพ่อดังนั้นได้ความรู้จึงเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ตามลำดับนะครับดังนั้นวันนี้การจัดงานได้อย่างเรียบร้อยงดงามได้เชิญพัดยศตราตั้งพร้อมด้วยผ้าไตรพระราชทานตั้งไว้ในที่อันควรจะได้ทำการสมโภชวันนี้วิหารวัดแม่ห้องไคร้ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารได้ประดิษฐานพระประธานได้บูรณะปฏิสังขรณ์วิหารอย่างงดงามได้สร้างศาลาอเนกประสงค์หลังนี้1 ล้านกว่าบาทบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารอีก1 ล้านกว่าบาทกุฏิสงฆ์หงหลวงให้แข็งแรงถาวร400,000 กว่าบาทปรับปรุงภูมิทัศน์ออกมาสะอาดงดงามอีก200,000 กว่าบาทดังนั้นทุนทรัพย์วันนี้2 ล้านกว่าบาททำการฉลองและสมโภชในคราวเดียวกันของงานหลวงพ่อดังนั้นจัดยิ่งใหญ่นะครับท่านพระครูปลัดอมฤตพุทธสโลนิมนต์ที่หลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์นะครับได้ปรึกษาตอนนี้คณะสงฆ์กำลังเตรียมความพร้อมที่จริงก็10 โมงป่ายแต่วันนี้มันยามหนาวนึกว่าเหมือนเจ้าอยู่เป็นอย่างสัก9 นาทีก็เริ่มดังนั้นวันนี้มันหนาวฤดูการเหมันแต่ฤดูยามหนาวมาไขว้มันแจ้งจ้าขวายจ้าดังนั้นก็มาดูจะเจ้าอยู่สถาก็ใจเย็นๆก็เดี๋ยวจะได้สืบโหราชตาคือเป็นมังกละกับบ้านกับเมืองคือรุ่งเรืองวัฒนาดังนั้นการบัดนี้ได้ฉลองสมโภชพิธีการอันยิ่งใหญ่ได้สืบโหราชตาถวายเป็นมังกละแด่หลวงพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์บัดนี้คณะผู้นำคณะคุณโยมอุปถัมภ์คณะเจ้าภาพแต่ละสายต่างได้คือเกียรติเดินทางมาร่วมทางท้องถิ่นท้องที่ทางคณะอุบาสกอุบาสิกาในบ้านเมืองเราชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็ของจังหวัดเชียงใหม่ได้คือเกียรติมานะครับ
บัดนี้ได้สมัยการเวลา 10:09 นาทีตรงเวลามหามังกละมงคลได้มาบังเกิดแก่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์วาระบัดนี้เดือน 4 เหนือแรมได้ 6 ค่ำคร่ำว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 มาเล็งดูว่าแล้วเป็นวันใจยะมังกละอันผ่องแผ้วสำราญในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ถวายแด่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นเอกในราชทินานามเดิมเจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไคร้ตำบลแม่โป่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่และได้ทำบุญฉลองสมโภชถวายเสนาสนะสิ่งก่อสร้างสืบยตาหลวงถวายหลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์อินจันทิตายุโกตนเป็นปัณฑิตนักปราชญ์ล้านนาประเทศเขตเมืองเชียงใหม่เชียงไฮ้บัดนี้ได้เวลาอันสมเปิงควรแล้วจะได้เป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยวันนี้ท่านพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายแด่ท่านพันตำรวจโทธงชัยกนิกาท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดให้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าพระพุทธปฏิมากรขอเรียนเชิญท่านณบัดนี้ครับท่านสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นท่านพันตำรวจเอกธงชัยกนิกาท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดปฏิบัติหน้าที่ในนามของท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนปูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตเพื่อเป็นสมาธิท่านพันตำรวจเอกธงชัยกนิกาเป็นข้าราชการสนองงานในเบื้องพยุคลบาทผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แห่งชาติไทยได้สนองงานแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกธงชัยกนิกาท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดด้วยความเคารพครับต่อจากนั้นด้วยความเคารพในท่านประธานในพิธีอีกท่านหนึ่งในนามพ่อเมืองดอยสะเก็ดจะได้ปูจาเตียนน้ำมนต์หน้าหลวงพ่อท่านพระครูมงคลศีลวงศ์อันเป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดสารคามรังสรรค์เมืองวะกระผมเชิญท่านจักรินทร์ศิรินทรภูมิท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้ปูจาเตียนน้ำมนต์เป็นอุดมมงคลณบัดนี้เรียนเชิญท่านครับท่านจักรินทร์เป็นท่านนายอำเภอที่มีใจงามท่านดูแลอุปถัมภ์การพระพุทธศาสนาทุกวัดไม่เคยขาดงานกิจการคณะสงฆ์ดอยสะเก็ดมีท่านในอำเภอท่านนี้เอาใจใส่ด้วยดีเสมอมาบัดนี้ท่านจึงได้สักการะบูชาจุดเทียนขันสาครน้ำพระพุทธมนต์ให้เป็นอุดมมงคลอันยิ่งใหญ่ถวายแก่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดจะได้เป็นพระภาวนาจารย์พระเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตในนามเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ต่อจากนี้ไปจะจุดเทียนมงคลอันเป็นเทียนมหามงคลนวมหามงคล9 เล่มเล่มที่1เชิญท่านนายกประยูรตริโยท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่โป่งใน
ในนามของผู้บริหารเทศบาลตำบลแม่โป่งในตำบลนี้เล่มที่1ให้สว่างไสวัยท่านนายกประยูรนำชัยน้อมจุดปัทมะมหามงคลเล่มที่2เชิญท่านกำนันองค์อาจขันใจท่านกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่แม่ขจารเวียงป่าเป้าได้ให้เกียรติเดินทางมาวันนี้พี่น้องเชียงไฮ้เวียงป่าเป้าต้องมาใส่มือหลายๆเนื้อการงานหากลายดอยนางแก้วประตะวันออกมีหลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์ไปนอนเฮมแก่มือพุ่นนะครับเด้อบ่เคยได้ขาดดังนั้นเมฆจารย์เวียงป่าเป้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินก็ดีหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านพระครูพิพิธสุตธรรมวันนี้ละกันมาได้สมัยไปแปลงธาตุเจ้าสีสองเมืองท่านพระครูชลทานไปเป็นแม่แหงอยู่ปุ้นวันนี้การแม่ฮองไคมีต้องยกเวียงป่าเป้าเมฆจารย์มาถึงมวลนะครับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสกร.ดอยสะเก็ดได้ให้เกียรติจุดเทียนมงคลเล่มที่3ตติยะมหามงคลครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อวันนี้คณะทำงานคณะลูกศิษย์ลูกหาคณะศรัทธาญาติโยมมาหมดจึงเชียงใหม่เชียงรายลำปูนลำปางคณะศิษย์กรุงเทพเมืองบางกอกต้องมาร่วมงานหลวงพ่อต่อไปเชิญท่านอาจารย์ผู้อำนวยการสุมาลีสุกันธาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอดอยสะเก็ดรัตนมหาอุบาสิกาทำไมต้องมาหลวงพ่อเพราะการอื่นมีหลวงพ่อพระครูชลทานไปหลวงพ่อไม่ได้ไปนั่งเฉยๆนะครับถ้าสังเกตพองานแต่ละวัดหลวงพ่อพระครูชลทานจะไปยืนและจะไปดูแลช่วยกำกับทุกงานทำให้งานแต่ละงานออกมาเรียบร้อยเป็นแบบแผนดังนั้นดูแลความเรียบร้อยให้กับงานทุกงานบ่เคยขาดต่อไปเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่โป่งบ้านห้วยบ่อทองเชิญท่านผอ.รพ.สต.ของตำบลแม่โป่งบ้านห้วยบ่อทองครับจุดเทียนให้สว่างไสวัยโดดดังประทีปแก้วฝากท่านเจ้าอธิการมงคลช่วยกำกับบันไดพิเศษเพราะว่าคล้องบันไดหลายท่านดังนั้นช่วยดูกำนะครับดังนั้นดูแลความปลอดภัยให้คุณโยมเจ้าภาพลำดับต่อไปนั้นเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปังงิ้วในนามผู้บริหารสถานศึกษาผู้จาสักการะเล่มที่6เบื้องหน้าพระประธานเชิญท่านผอ.ครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปังงิ้วก็ได้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่หลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์ได้ช่วยดูแลเอาใจใส่แห่งโรงเรียนหนึ่งโดยเฉพาะโรงเรียนหลายโรงเรียนรอพอสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหลายแห่งไปเป็นเก้าดูแลตั้งผ้าป่าประชุมดูแลจัดการส่วนต่างๆช่วยทั้งการสาธารณสุขทั้งการศึกษาบ่เคยขาดเลยหลวงพ่อเราดังนั้นอันนี้ต้องมาตอบแทนร่วมด้วยเรียกว่ากตัญญูบูชาหลวงพ่อต่อไปผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านเหล่าแม่แตงปูจาสักการะในลำดับเล่มที่7เชิญผอ.บ้านเหล่าครับแม่แตงหลวงพ่อก็ไปช่วยหลายวัดช่วยหลายโรงเรียนท่านพระครูประภัตธรรมรังสีครูบาเจ้าวัดกุเต้าเพิ่นได้มาอวดอ้างมาสมัยเพิ่นแปลงวัดที่แม่แตงเพิ่นนิมนต์พระเจ้าหลวงเข้าวัดมีตำรับตำราโบราณก็ได้ปึ้งท่านพระครูชลทานพิทักษ์เขาเนี่ยเป็นเจ้าตำรับเป็นนักปราชญ์บัณฑิตเห็นรูปหนึ่งโดยสเก็ตรักษาไว้ดีๆเน้อหลวงพ่อพระครูประภัตธรรมรังสีว่าสมัยแปลงวัดที่แม่แตงไปตักนิมนต์เอาพระเจ้าหลวงเข้าวัดครูบาเจ้ากูเต้ามาอวดมารักษาดีๆเน้อมีแก้วมณีไว้ในบำเพ็ญโดยสเก็ตมีตนเป็นปันติตะนักปราชญ์ต่อไปเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองกายแม่แตงผู้จาสักการะในลำดับเล่มที่8ครับเชิงเทียนงดงามตั้งไว้เทียนดั่งแสงประทีปแก้วดวงปัญญาสว่างไสวัยปูจาพระรัตนตรัยอันผ่องแผ้ว
ตั้งไว้แล้วเป็นอามิสบูชาต่อจากนั้นเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสันทรายของตำบลแม่ห้อยเงินได้มาปูชาสักการะในลำดับเล่มที่9ขอเรียนเชิญท่านครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้เดินทางมาพร้อมกันหลายท่านล้วนเป็นข้าราชการล้วนเป็นขหบดีทานบดีล้วนเป็นศิษยานุศิษย์หลวงพ่อมีความดีเป็นต้นแบบเราจึงมาตอบแทนความดีด้วยความกตัญญูกตเวทิตาธรรมน้อมนำเป็นเครื่องมุทิตาสักการะถวายแด่หลวงพ่อในวันนี้ให้หลวงพ่อได้ปลื้มใจสุขใจดีใจว่าทุกคนบ่ลืมหลวงพ่อ9เล่มปูชาสักการะเรียบร้อยต่อจากนี้ไปจะจุดเทียนขันสาครน้ำพระพุทธมนต์และเกณฑ์ขันศีลหน้าหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดดอยจอมพอมีพรรษาอยู่การสูงสุดกว่าคณะสงฆ์ทั้งปวงเจิญคุณพ่อไพรัตน์ธาตุอินจันทร์ขหบดีทานบดีรัตนอุบาสกแห่งเมืองดอยสะเก็ดปูชาเตียนน้ำมนต์เกณฑ์ขันน้ำมนต์และเกณฑ์ขันศีลถวายหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดดอยจอมพออำเภอเวียงปะเป้าจังหวัดเชียงรายเจิญคุณพ่อไพรัตน์ครับขอสัพพมิ่งมงคลแห่งพระพุทธสัพพมิ่งมงคลแห่งพระธรรมสัพพมิ่งมงคลแห่งพระสงฆ์ได้ปกป้องคุ้มครองรักษาพ่อไพรัตน์เกณฑ์ขันศีลต่อมาเจิญอาจารย์คณิตธนูธรรมเจริญได้เกณฑ์ขันตั้งถวายหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินขอหลวงพ่อวัดดอยจอมพอได้ขึ้นขันตั้งหลวง108ยื่นโยงในการสืบชะตาวันนี้เพื่อได้มีเตจฤทธีอานุภาพเพื่อหลวงพ่อได้มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นมังกระเป็นล่มโพล่มไทรลวดได้นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ปูชาเตียนสะเดาะเคราะห์ในสตวงหลวงที่ซุ้มสืบชะตาลวดปูชาเตียนชะตาก้าคิงอายุวัฒนมงคลปูชาเตียนลาภสการหับโจกปูชาเตียนลดเคราะห์ตั้งไว้เคราะห์น้ำตามไตเคราะห์เจ็บเคราะห์ไม่เคราะห์ไข้เคราะห์หนาวเคราะห์เมื่อคืนบหันเคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้เคราะห์เมื่ออู้เมื่อจ๋าเคราะห์นาต่างๆฮือนิราชกาดกลาดังน้ำกิ่งกาดตกจากใบบัวใบบอนขอถวายมุทิตาสักการะแด่หลวงพ่อพระครูชลทานพิทักษ์ได้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เป็นร่มโพใบใหญ่เป็นร่มไทรใบหนาได้นำศรัทธากินนำศรัทธาทานพัฒนาวัดพัฒนาบ้านโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ราชการเพื่อรุ่งเรืองสืบไปธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะขอปูชาพระรัตนแก้วเจ้าทั้ง3นบกราบพระสาธุชนกราบ1กราบ2กราบ3อิมินาสการะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุป
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะคัมนังนิติตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิโมสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเม
ระยะมัจจปมาตถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาตถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะเนปุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุในเบื้องต้นท่านพันตำรวจเอกธงชัยกนิกาท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดท่านจักรินทร์ศิรินทรภูมิท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดในนามพ่อเมืองในนามของประธานในพิธีได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยปูชาไฟไหว้พระสมทานศีลไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเป็นการฉลองสมโภชสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานแห่งท่านพระครูชลทานพิทักษ์พระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นเอกในการบัดนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านนั้นทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกย่อยกพระศาสนาให้จำเริญวัฒนาในราชอาณาจักรไทยจะเป็นการเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญท่านจักรินทร์ศิรินทรภูมิท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะณบัดนี้ขอเรียนเชิญท่านครับเชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นโดยพร้อมกันณโอกาสนี้ครับถวายความเคารพจากนั้นท่านจะได้เข้าสู่ที่รับรองเราทุกท่านจะได้นั่งลงพร้อมกับท่านนายอำเภอนะครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับต่อจากนี้ไปพระสังฆเจ้าอันมีหลวงพ่อท่านพระครูมงคลศิลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดจะได้เป็นพระภาวนาจารย์ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดดอยจอมพอจะได้นำพระสงฆ์ทั้งนั้น69รูปเจริญพุทธมนต์สมโภชสัญญาบัตรพัดยศและสืบจตาถวายพระครูชลทานพิทักษ์สมโภชเสนาสนะสิ่งก่อสร้างก่อนที่จะได้ถวายทานในวันนี้คือเป็นมหามงคลสืบไปวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังปริตวานาเมตังสเมตาปะทันตาอวิกิตาจิตาปริตังปนันโตสักเคกาเมจารุเปกิริสิกรตเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจคาเมตรุวนาคาเนอารามวัตุมิเคเต
ภูมิมาชยันตุเทวาชระธรวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนะกาโลอายัมภทันตาธรรมัสสวนะกาโลอายัมภทันตาธรรมัสสวนะกาโลอายัมภทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังตวัดอิงสาวาราลักขโนตันนังกาโลมวิโลเมทังคาโรมหายาโสสารนังคาโรโลกังเอโตทิปังคาโรสุตินทาโรคนทัญโยชนะปาโมกโขมังคาโรปุริสาสัมโพสุมาโนสุมาโนทิโลเลวะโตระติวัฏฐานโนโสภิโตคุณาสัมปันโนอนุมาตันติชานุตโมปันทุโมโลกาปัจโจโตนาราโทวังลาเตมปันโตมตตาโลจัตตาจาโลตุเมโทอาคาปุงโลสุชาโทสัปปะโรกะโกปิยาตตินาลาสะโพอัตตารสิกาลุนิโกธัมมาราติตโมโนโทสิทัตโคอาสัมโมโลเกติโสจาวาทาตังวารโรพุทโธจาวาราโลพุทโธวิปัสสิจาอนุปัมโมติเกสัมปังเอโตตัตตาเวสัมปุสุงกันดายาโกกะปุสันโตสัตตาวะโหโกนาธรรมนุรันดัญชาโหกัสสะโพสิริสัมปันโนโคตโมยาปุงคาโวอัทวิสติสังฆาทายเมพุทธามาหิเตกะกรุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุชิตาเอเตตัสสัมภราพุทธาอุตตมาอัคคาปุคลาเตปิสังฆาคุณาปิติเยอะมาตังปะทังเอเตพุทธาติตาจักมังคาลาหนติสัพพะทาอันทวิสติเมพุทเตอาหังวันตามิสัมปันตาเตจังนาติเลนะขันติเมตตาภาเรนะจเตปิโนอนุรักขันตุอาโรกเยนะสุเขนะจอันทวิสติเมพุทเทโยนาโรสารนังคาโตกัปปานิสัตตสหัสสานิทุกขติงโสนาคัจฉติอัตถวิสติพุทธปาริตาภุม
มานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาลาจิกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิเทวาสัสสะมานุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมานาลาติเทวามนุสสาเวสุงนิมานาราตินังเทวานังสัตตังสุตวาภารนิมิตาวาสวัตติเทวาสัทธามนุสสาเวสุงภารนิมิตาวาสวัตตินังเทวานังตังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธามานุสสาเวสุงเอตัมภะคะวันตังภาคันดาสิยังอิสิปันทันเนมิคันทาเยอนุตตรังมาปวัตติตังอปติวัตติยังสมาเนนาวะพระมาเนนาวะเทเวนาวะมาเลนาวะพระมุนาวะเกนะจิวะโลกัสสมิติติงะเทนะกันเทนะเทนะมุตเทนะยาวมาโลกาสัตโตปุกัจฉิอายัญจาทัสสะสหัสสิโลกาธาตุสังคัมปิสัมปะคัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโหลาโลภะโสโลเกปะตุระโหสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอันทะโอภังคะวังทานังทาเนสิอัญญาสิวตาโพกุทัญโยอัญญาสิวตาโพกุทัญโยติติทังอายัสสะมาโตกุทัญญัสสะอัญญากุทัญโยตะเววะนามังอโหสิตัมมาจักกัปปวัตตานาสุตังนินทิทังศาสนัสสะจาโลกันทิภวตุสัพพันธาสาสนัมปิจาโลกันจันเทวันราชติงวันโตสุเกสัมเพปาริวะเลหิงัตตโนอานิกาสุมานาหนตุสาจัปทิยาติมพิลาจโตวะโจระโตวะมนุสสะโตวะอามานุสสะโตวะอาคิโตวะอุตกะโตวะปิชาจโตวะคานุกะโตวะกันดากะโตวะนักขัตตะโตวะชนะโลกะโตวะอาสัทธัมมะโตวะอาสันตินติโตวะอาสัพพุริตะโตวะจันนางัตสามิกังโกนาคงกุลละอาเวเวเจกัมมานิสัพพันเทปิงอัจฉตัลลัสสะสุกรามาหิงสายาการะคาสาธิหินานาพยะโตวะนานาโรคะโตวะนานาอุปันทวะโตวะอารักขังขันหันโตปานิทานาโตปัฏฐายตาทาคาตัสสะทัสสะปารามิโยทัสสะอุปปารามิโยทัสสะปารามัทธปารามิโยปัญจมหาปาริจจเกริโสจาริยาปัจจิมปะเวกัปปะวะกันติจาติงอาภินิกามันังนาจาลิยังโพธิปัลลังเกมาลาวิชัยยังสัพพัญญุตายานัปปติเวทังนาวโรกุต
ตาราธรรมเมติสัพเพปิเมพุทธะคุณเนอาวชิตวเวสาริยติสุปาการันตาเรสุติยามาลัดเก่งปริตังกาลนโทอายัสสมานันทัตเทโรวิยากาลนยาจิตตังอุปัฏฐาเปตวะโกติสัตตสาหัสเสสุจักขวะเลสุเทวตายัตปฏิกันหันติยัญจเวสาริยัมปุเลโลกามนุตปิกาสัมโพตันเตเวตัมปยังกิปะมันตาราธาเปริปาริตันตัมปนามะเหเสวนาจะปารานังพันนิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชาติยานังตัมมังกลามุตตามังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพชกาตาปุญญาตาตาสัมมาปานิเตจะเอตัมมังกัลลามุตตามังปาวุสัจจันจะสิปัญจเวนโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจายตัมมังกัลลามุตตามังมาตาปิโตอุปัฏฐานังพุทธาธารัสสะสังฆาโอวานาปุราจะกัมมันกายตัมมังคัลลามุตตามังทานันจะธรรมจาริยาจยตากานันจะสังฆาโออนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคัลลามุตตามังอาราติวิราติปาปามัจจาปานาจะสัญญโมอัปปามาโตเมสุเอตัมมังกัลลามุตตามังคาราโวจานิวะโตจะสันตุติจะกาตัญยุตากาเลตัมมัสสวันนังเอตัมมังคารามุตตามังคาราโวจานิวะโตจะสันตุติจะกาตัญยุตากาเลนะธัมมัสสวะนังเอตัมมังกัลลามุตตามังขันติจะโสวาจะสัตตาจะมานานันจะนังกาเลนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังกัลลามุตตามังตาโพจะพระมาจาริยัญญาลิยาสัจจานาตัสสะนังนิพพานาสัจนิยาจเอตัมมังกัลลามุตตามังพุทธัสสะโลกาธัมเมหิจิตังยัสสนากัมปติอาโสกังวิราชังเขมาเอตัมมังกัลลามุตตามังเอตาทิสานิกัตวนาสัพพัทธมะปาราชิตาสัพพัทธโสติกัจจันติตันเตสังมังคลามุตตามันติมหามังคลาสุตังยังกินเจวิตังอิทาวารังวาสักเคสุวายังรัตนาปานิตังนาโนจามังอติตาตากะเตนะอิตัมเตลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอามาตังปานิตังยาตัจจะขังกายมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินเจธัมปิธัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปาริวันนาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาอุสมาธินาเตติธัมมิธัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคคัลลาอัตตาสัตตังมัสสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหติเตตักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิธัมปิตังเกรัตตานังปานิตังเอ
เตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปายุตตามันนาสาเนนานิกามิโนโคตัมมาสัจนัมนิเตปัตติปัตตาอมาตังวิลัตตามุทาเนปุติงบุญจามานาอิธัมมิสังเขรัตตานังพานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกินังปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตถจิตตายติเกภวัสสามิงเตกินาภิจาวิรุณนิฉันทานิปันติทิรายาทายัมปะทิโกอิธรรมิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิราภูตานิสัมมานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเขตาทาคาตังเทวะมนุสสาภูชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัตถิโหตุยานิทาพุตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเขตาทาคาตังเทวะมนุสสาภูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัตถิโหตุยานิทาพุตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันเกตตากาตังเทวมนุสสาภูชิตังสังฆังนามัสสามาสุวัตถิโหตุนัตตานาสุตังกัลลานิยามัตตะคุสะเลนะยันตังสันทังปะทังอภิสัมเมจะสะโพชุจะสุชุจะสุวะโจจะสะมุตุวานาติมานิสันตุสักโกจะสุมภโลจะปะกิโจจะสัลลาอุกาวุติสันตินทาลิโยจะนิปะโกจะอาปะกะโพกุเลสุอานานุกิโตนาจะพุทธังสัมมาจาเรนวิญโยบะเรอุปาวาทายโยสุขิโนวะเขมิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปาภูตัตถิตัสสาวะทาวะราวันวะเตตาติกาวะเยมะหันตาวะมัชชิมารัสสกานุกัตุลาทิทาวะเยจาทิทาเยจาทุเรวะสันติอาวิทุเรพุตาวะสัมภเวปิวะสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตานาปโรวรังติคุเพตานาติมันเยทากัตตาจินังกินเยวายาโลจันนาปฏิกาสัญญานันยามัญญัสสาทุกามิชัยยามาตายาธานิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมานุรักเกเอวัมปิสัพพะพุเตสุมานาสัมภวะเยอะปาลิมานังเมตตัญจะสัพพะโรกัสสมิงมานาสัมภวะเยอะปาริมานังอุตตังโทจะเตเลยัญจะสัมภะตังเวลังสัพพตังติทัญจาลังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตตะวิกัตตามิโตเอตังสติงยาพระมะเมตังมิหารังอิธรรมาโหติตินจานุปะคัมมาสิรวะทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขตังจาตุกัปปัสสยังปุณาเรติติกัลลานิยาเมตาสุตาปัมมาโนพุทโธปัมมาโนธัมโมปัมมาโนสังโฆปัมมานาวันตานิสิริสัพพานิอาหิวิชิกาสัตตัมปันทิอุณนานาปิสาราภูมุสิตาตาเมรักขะคาตาเมปาริตาปฏิกามันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมรัตตันนังสัมมาสัมพุทธานังอติโลเกศิลปุณโน
โสจยานุตยาเตนะสัจเจนังกังหามิสัจจกิริยามนุตารังวจิตตัวธรรมภารังสริตัวภุมภเกสัจจกิริยามกัสสะหังสันติปัฏฐาปัตตนาสันติปัฏฐาวัญญนามาตาปิตาจานิขันตาชาทาเวทปฏิกรรมสังสัทเทกเตไมหังมหาปัจจาลิโตสิกิวัชเชสิโสราสกาเลสาเนวุตตะกังปัตตวยาทาสิกิสัจเจนะเมสัมโมนัตถิเอตเมจัจจปารมิติติปิโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรนิสัทธัมมาจาลาติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายโกปัจจัตตังเวนวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคคลายภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญจเลกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเทพุทธังโกสติสังฆาโตธัมมานังโยตถาวิเลยัมปิติปัสสัตติโพจังกาจันตัถาปะเรสัมมาทุเปกาโพจังกาสัตเตเตสัพพะทัสสินามุนินาสัมมาตัคคาทาภาวิตาหุริกาตาสังวัตตันติอาภิญญายันนิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเตโหตุสัพพะทาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโตโมกขัลลานัญจกัสสะปังกิราเนตุกิเตเตตวาโพจังเกสัตตาเทสยิเตจะตังอภินันทิตัวโลกังจิงสุตังคันเนเตนะสัจจวัชเชนะสติเตโหตุสัพพะทาเอกตาธัมมลาจาภิเกลัญเยนะภิปิลิตุจุนดัตเตเลนปานาเปตวานาสาสลังสัมโมติตวาจะอาปาทาธัมมาวุฒาฐานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเตโหตุสัพพะทาปาหินาเตจะอาปาทาตินันนามิมะเหสินังมักกังตักกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเตโหตุสัพพะทายันตุนิมิตตังอวะมังคลันนัสสะโตปะปะกะโอตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะนาจาเมนตุยันตุนิมิตตังอวะมังคลันจโยจามันนาโพสัตโตปะปะคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนิมิตตาวะมังคารัญจโยจามานาโพสกุณัสสะสัตโตปะปะคะโหตุสุปินังกังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุปะหุงสังฆัสสะมาปินิมิตตัสสะอุทันตังทริเมคัลลังอุติตาโครัสสะเสนามาลังธานาติธัมมาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวัตุเตชะยมังคลานิมาลาติเลกัมมาปิโยชิตาสัพพะรติ
โคลัมปนาลาวะกัมมะกัมมาตัตตยักขังกันติสุตันนาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวะตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงกาชาวลังอติมัตตาผู้ตังทาวะกิจักขามาวัตุตาลุนันตังเมตตัมภูเสกาเวทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวะตุเตชยมังคลานิอุคิตาคัพคัมมติหัตตสุทาลุนันตังทาวันติโยจนะปะตังกุลิมาลาวันตังเอเตมมโนจิตตวามุนินโตตันเตจะสาภวะตุเตชยมังคลานิกัตถวนากัตถามุตลังเอวะคัพพินิยาจินจายาทุตวะจนังชนะกายมัจเชสันเตนะโสมาเวทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวะตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตัมมันดังอติอันดาภูตังปัญญาปฏิปัจจาลิโตชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานินันโตปนันทาพุจักกังวิภูทังไมทิพุเตนะเทระพุจักเกนะธรรมปัญญันโตอิทุมาเทสาวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิทุกขาทิติพุจักเกนะสุตตังอัตตังพลัมมังเวสุตเตเมตกาพิตานังยานาคาเทนาเวทินาชิตวามุนินโตตันเตจะสาภวะตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตากาทายโยจันโดทินาทิเนสัลลาเตมาตันเดตัวนันเนวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกรรมยานาโลสัพพัญโยมหาการุณิโกยะสัพพะปานินังปุเรตวปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัยนาจัจจาวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักกยานังทะโนเอวังตวังวิจัยโยโหอิจัยยจุจยมังคเลอปาราชิตาพัลลังเกติเสปัตตาวิปกเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคัปปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุติตังสุขันโนสุโมโตจะสุยิตังพระมาจาริสุปตักกินังกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปฏิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวนาลาพันตเทปะทักขิเนเรอัตตารัตตังวิรุณหาพุทธศาสเนอโรกาสุกิตาโหตัสสะสัพเพยาติภินัตถิเมสารนังอัญญังสารนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวาระเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวาระเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินเจรตันนังกาเตเวเวตังโวโตระตันนังพุทธสัมมังนัตสัมมาสติภาวันตุเตยังกินเจรตันนังโลเกวิชติเวเวตังอุตุระตันนังธรรมสัมมังนัตถิสัมมาสติภาวันตุเตยังกินเจรตันนังโลเกวิชติเวเวตังอุตุระตันนัง
มังนาทิตัสสมาสติภวันตุเตเลโอตปะสัมปันนาสุขธรรมสมัยตาสันโตสัพพุริสาโลเกเทวธรรมติวุจเลกันติปัตตาปัตตนาตาวันจนามาตาปิตาจานิคันตาชาตาเวราปฏิกามาจยาจนาคตาปุตตาเสตวามาลังสวานังจาตุสัจจังมาตาราสังเยปิวิสุนาราสะปะตันหังคารัตโดทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตวนิสารเสเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมตวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังเรสัพพะกุณากาโลอาตเยเมอนุรุตโธจาเลพุทโธจาตักกิเนคนสัญโยปิเตนคัลลาโนจาวามะเกตคิเนสวันเตไมหังอาสุอานันทาราหุรากัสสะโพจามหานาโมวะตุวังจันเตปิติตะตะไกโสยิโยวะปะปังกาโลสิลิสัมนิสัมปันโนโสปิโตโมนิภูขาวมารากัสสะโพเทโรมะเอสิโกโสไมหังวัฏานเนนิจังปาติทาสิคุณาคาโรปุณโนวังคุริมาโลจาอุปาลินวลีเมปัญจมหาเทรานาราเตติลากามะมะเสสะสิติมหาเทราตาชินโนลาสาชะรัตตาสิระเตเชนะอังคามังเกสุสันติตารัตนังปุระโตติกะกิเนเนตาสุตตะกังทัชะกังปัจจโตสิวะเมอังปุริมาลักังคันธาโมระปาริตัญจานยะสุตตะกังอากาเสชะทานังอาสิเสสะลาสันติตาชินานังภาราสังยุเตธรรมปะกาละลังกาเทวะสัตโตเบสังกัจเจนะสัมมาปัญชเลวะตาปิตาทิสัจตาภาหิราชันตุปัทวะเสสาวินายังยันตุอนันตาชาสาชินาปัญชารามัจฉัมมีวิหารัตถังมหิตาเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมังเจวะเมกะโตระโคสุระโคพุทธานุภาเวนะชิตุปัฏฐะโวธัมมันตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยจารามิธัมมานุภาวะปาริโตจลาปัญจลกตานิติตาอัตติอุณตวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาอิตัทายะตังตวังกันนาอิเทวะเตปาริวัจเจลาจตันเตอามานุสาอินาปะเกพยัคเขนะเควิเสปุเตอาการะมัลลานินาจัสสัพพะสัมมารณามุตโตทาเปตวการามาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตวะสุขิสัทธาสุทธาสีลังนังธัมมังสุจาริตังจาเลตัสเสวานุภาเวนะโหตุเตวะสุขิสัทธาลิกิตังจินติตังผู้ชังธารนังวจานังมารุงปะเลตังเทสนังสุตวตัสสายุปวัตติติอุณัสสวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาอิตัทายะตังตังกันนาอิเทวะเตปาริวัชเชราชทันเทอามานุเสหิภาวะเกพยัคเขนะเขวิเตพุเตอาการมารเนนะจัสสัพพะสัมมารณามุตโตทะเปตวการมาริตังตัสเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธาสุทธาสีลังสัมมาทายะธัมมังสุจาริตังจาเรนอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธาลิขิตังจิตติตังปูชังธารนังวจานังขลุปาเรสังเทสนังสุตว
วตัสสายุปวัตตติอัตติอุณัสสวิจโยโลกิอานุตตโรสัพพสัทธาอิตัตายาตองตองกันนายเทวะเทปัลเลวะเจลาทันเทอมนุสเสหิภาวะเกปยักเกนะเกมิเตปุเตอะกะระมารเนนะจัสสัพพสัมมารณามุตโตทะเปตวะกะระมาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโวสุกิสัทธาสุทธาสีลังสมาทายังธรรมังสุจาริตังจาเรตัสเสวะนาโหตุเทวสุกิสัทธาลิกิตังเขียนติตังบูชังกาลนังวจานังปะเลสังเดชานังสุตวตัสสายุภวัตติสักกัตตวพุทธรัตนังอุตตมังวะลังนิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาจะเปตุขาอุปสเมนตุเตสักกัตตวธรรมรัตนังอุตตมังวะลังปาริลาอุปสมานังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปันตวาจะเปพยาอุปสเมนตุเตสักกัตตวสังฆรัตนังโอสัตตังอุตตมังวะลังผู้ใดยังปาผู้ใดยังสังฆเตเชนะนัสสันตุปัทถวาสัพเพรุกาอุปสเมนตุเทเวจัจจังเทวมนุสานังกาตุกังทิติกังราสังอัมพิลังลาวันนันเจวะสัพพปยาทิวินาสันโตเอกทาวิติจตุปัญจอินันตทายาวะทุกขาวินัสสันตุชีวิตานังทันตุเตชีวิตานังตันตัจจาอายุวันนังสุขังพลังชีวิตานังภาเวนะโหตุเทวสุขิสัทธาชีวิตานังจโยตัสสะโอจัตตังอุตตมังวะลังสารีรังทุกขังนาเสติเพสัชชังทานามุตตมังทัสสะมาคารยากันรยานังจยังสัมปรายานังบุญญาณิปัลลาโลกัสสมิงปฏิทาโหติปานินาอิมินาชีวิธาเนนะตุมากังจิงภาเวสติทิกายุกัสสัทธาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทายโยโสทัทธังศิลาวันเตสุตาทิสุนานาทานังวารังกัตวาชีวิทานังมหพลังเอวังมหิติกาเอสายะทิทังปุญญาสัมปทาตัสสมาธิราปะสังกันเอปันนิตากตาปุญญาตาติอาติอุณัสสวิจโยนิธิโตอินทจตาเทวจตาพรหมจตามหาพรหมจตาอิสิจตามหาอิสิจตามุนิจตาสัตตามังอิสัจตามหาปุริสัจตาจักรวัติจตามหาตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตาอรหันตจตาสัพพสิทธิวิชาตาลานังจตาสัพพโลกาจริยานังจตาสัพพโลกาธิปติยานังจตาเอเตนะสัจเจนะตุยหังสุวัติโหนตุตุยหังสวหายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังคัสสะสยะทิตังหุโลสวหายาอินทจตายมาจตามหาปัมมาจตาอิสิจตามหาอิสิจตามุนิจตามหามุนิจตาปุริสะตัมมหาปุริสัจตาจักรวัติจตามหาจักรวัติจตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตาอรหันตจตาสัพพสิทธิวิชาตาระนังจตาสัพพโลกาจริยานังจตาสัพพโลกาธิปติยานังจตาเอเตนะสัจวัชเชนะตุยหังสุวัติโหตุตุยหังสวหายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะสยะทิตังโลสวหายาอินทจตา
มาจตามหาปัมมาจตาอิสิจตามหาอิจิจตามุนิจตามหามุนิจตาปุริสัจตามหาปุริสัจตาจักรวติจตามหาจักรวติจตาพุทธจตาปัจเจกพุทธจตาระหันตจตาสัพพสิทธิวิชารนังจตาสัพพโลกาจริยานังจตาสัพพโลกาธิปติยานังจตาเตนะสัจวัชเชนะตุยหังสุวัตถิโหตุตุยหังสวหายานะโมพุทธัสสะนะโมสังกัสสะจายะติตังโหโลโหโลสวหายาสิลิติติมัตติเตมังเอติมหาปุณณภาริมิตาปุญญาติกาลจัสสัพพันตรายานิวารณะสัมมัตตสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวติสัมมาปุริสลักขณานุภาเวนะสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะอัตตุตระสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพนารังภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะตัสสะอุปมิตานุภาเวนะตัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะตัสสะปาระปัตตปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานเอตานุภาเวนะปัลลานุภาเวนะยายะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสาสะธัมมะกันดานุภาเวนะนวโรกุตระธัมมานุภาเวนะกัมปิกรรมการุภาเวนะอัตตสัมมาปฏิญานุภาเวนะชาลปิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานันสัพพัญญุตยานานุภาเวนะสัพพัญญุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนัตยาจัลลันหานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสปัทวะทุกขโทมานะสุปายาสาวินัสจันโตสัพพอันตารายาภิวินัสสันตุสัพพสังฆปะตุยหังสัมมิฉันตุทิกายุตาตุยหังโหตุสัตตวัจจจิเวนะสัมมังคิโกโหตุสัพพทากะสัพพพัตตวันนาภูมิกังคามหาสมุทธารักกะเทวตาสัทธาตุเมอนุรักขันตุทุกขปัตตาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาวันตุสัพเพปานิโนเอตวัตตาจามิสัมปะตังปุญญาสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุปัจจัมปติสิทธิยาดานังดาทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาเจขานันจยังวัลลังลาอันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสทุกโขพุทธานังสุขาสัทธรรมเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคีสามัคคานังกะโพคติโยเสโตจัลเลตัสสะมิเยโพตปะติจายโนวิจาจัลลานะสัมปันโนวามนุเสติวัตปะติอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนาโทกติโยตปะติชายเยตปะติพระมโนอัฏฐสัพพมโหรตังพุทโธตปะติเตชะสาอโรกยาปรมาราภัสสันตุทิปรมังทนังวิสัสสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังสาธุ สาธุ พระมหาเถระอันมีหลวงพ่อจันทร์ประโคมมงคลศีลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าอาวาสวัดสารคามรังสรรค์เมืองวะจันทร์ประโคนิวิทย์ศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าวัดห้างต่ำอันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์พร้อมโดยท่านพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์
รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดป่าฝางพระครูหิรันสุภาธาดาเจ้าคณะตำบลแม่โป่งแม่ห้อยเงินวัดแม่ห้อยเงินได้เมตตาเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองเป็นพระภาวนาจารย์เบื้องหน้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพอท่านพระครูอดุลยานประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดม่วงมาไตท่านพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าวัดบ้านร้องและท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดปะตึงคูบาน่าได้นำพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชสัญญาบัตรพัดยศสืบจตาหลวงถวายพระครูชลทานพิทักษ์และสมโภชเสนาสนะอันได้สร้างขึ้นและบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อนที่จะได้ยอตาลหยาดน้ำถวายไว้ในโจตกะวรศาสนาวันนี้หลวงพ่อวัดม่วงมาไตเจริญพุทธมนต์ฉบับเต็มเป็นที่เต็มอกเต็มใจนะครับท่านพระครูชลทานพิทักษ์ว่าวันนี้อายุมั่นขวัญยืนโรคภัยไข้เจ็บเปียทิโลกาหายหมดตั้งนี้ต่อไปอยู่ดีสบายต่อจากนี้ไปจะได้ถวายเครื่องสักการะและรับการผูกข้อมือจากพระมหาเถระอันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง2 รูปเก้านิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์น้อมถวายเครื่องสักการะต่อหลวงพ่อท่านพระครูมงคลศีลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าวาดวัดสารคามรังสรรค์เมืองวะอันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ในอำเภอแห่งนี้ครับเครื่องสักการะเป็นขันเงินข้าวตอกดอกไม้ใส่น้ำส้มปล่อยเป็นเครื่องสักการะตามได้คารวะแต่โบราณได้น้อมนำถวายได้หลวงพ่อวัดเมืองวะจะได้มัดมือแด่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์หลวงพ่อเป็นเจ้าคณะอำเภอตนเมตตาเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ในเมืองดอยสะเก็ดท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้สนองงานเสมอมาอบอุ่นร่มเย็นปกเก้าปกเกตรูปที่2ถวายเครื่องสักการะต่อหลวงพ่อพระครูนิมิตรศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าเจ้าวาดวัดห้างต่ำได้น้อมนำเครื่องสักการะถวายนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับหลวงพ่อวัดห้างต่ำจะเมตตาผูกข้อมือการสุมาควตาลโอกาสตาลได้กล่าวไปตวาตอนทักษิณาตาลอ้อยกระเดียวเราจะได้ขอรับเกียรติจากท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดท่านจักรินทร์ศิรินทรภูมิท่านเป็นพ่อเมืองจะได้เป็นผู้นำกล่าวคำถวายเสนาสนะวันนี้ท่านนายอำเภอนำทำการใดทุกอย่างสำเร็จหมดเพราะท่านเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ดังนั้นกินใหญ่ตานหลวงเอาท่านนายอำเภอนำวันนี้กินใหญ่ตานหลวงเพื่อเรียกว่าวันหยาดน้ำถวายสิ่งก่อสร้างโบราณบ้านเมืองว่าบะฮือกินก่อนตานลูนเหตุครูบาเจ้าศรีวิจัยตานก่อนแล้วก็กินดังนั้นกระเดียวโรงทานฝั่งเปิดเตอร์โรงทานทุกโรงตานยังไม่ได้ตานเตื้อท่านนายอำเภอยังไม่ได้นำกล่าวคำถวายพระสงฆ์ไม่ได้ปั่นปอนเตื้อโรงทานอย่าเพิ่งเปิดรอสัญญาณอย่างเดียวดังนั้นโบราณวัดตานแล้วกินเต็มที่เมื่อตอนวึดไผ่จะกินตั้งบ้านตั้งจองไผ่จะแห่ขวดตาลเต็มที่บัดนี้ได้เวลาแห่งการตาลใหญ่หลวงแล้วขอเรียนเชิญท่านจักรินทร์ศิรินทรภูมิท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดได้ให้เกียรติเป็นประธานในการกล่าวคำถวายตั้งนะโม3จบและท่านจะได้นำกล่าวคำถวายเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านครับครับวันนี้เราน้อมนำท่านจะได้กล่าวมุทิตาสักการะและจะนำกล่าวคำถวายสืบไปครับขอทุกท่านนะครับได้ร่วมถวายเสนาสนะพร้อมกันนะครับก็ขอร่วมกล่าวนะโม3จบพร้อมกันนะครับก่อนที่จะกล่าวตามนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตเสนาสนานิเสนาสนานิสัปริวารานิสัปริวารานิจาตุทิสัสสะจาตุทิสัสสะภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะอาคะตานาคะตัสสะอาคะตานาคะตัสสะวาลัญชนัตถายะวาลัญชนัตถายะอิมัตสมิงอิมัตสมิงอาวาเสอาวาเสนิยาเทมะนิยาเทมะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิเสนาสนานิเสนาสนานิสัปริวารานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะอัมหากันเจวะมาตาปิตุมาตาปิตุอาทีนันจะอาทีนันจะปิยะชนานังปิยะชนานังทีฆรตังทีฆรตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบถวายเสนาสนะขอมอบถวายเสนาสนะพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ไว้ในอาวาสนี้ไว้ในอาวาสนี้เพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องใช้สอยเป็นเครื่องใช้สอยของพระภิกษุสงฆ์ของพระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มาและยังมิได้มาขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเสนาสนะจงรับเสนาสนะพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาและบิดาเป็นต้นด้วยมีมารดาและบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลละนานเถิดตลอดกาลละนานเถิดพระสงฆ์อนุโมทนาสาธุการเรียบร้อยตามจรีตฮีตบ้านกองเมืองเก้านิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้เกณฑ์กันพระพุทธกันพระธรรมกันพระธาตุเจติยธาตุเจ้าไม้สลีตามจรีตฮีตแม่ห้องไข่บ้านเฮาเมืองเฮาท่านพระครูเป็นต้นเป็นประธานยอตานเพื่อถึงแก่พระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระเจติยธาตุเจ้าและไม้สลีมหาโพธิปัลลังก์ต้นอันหาเสดได้ยกยื่นยอตามเพื่อเป็นอามิสปูจาตามธรรมเนียมปฏิบัติแม่ห้องไข่น้อมนำถวายครับที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกธงชัยกนิกาท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดถวายที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรูปที่1ขอเรียนเชิญท่านธงชัยครับที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเชิญท่านจักรินทร์ศิรินทร์พระภูมิท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดถวายที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าแถวที่2หลังหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดนะครับหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอวัดป่าฝางวันนี้เชิญท่านนายกสว่างจันเที่ยงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพเสด็จตามที่หลวงพ่อวัดป่าฝางที่หลวงพ่อวัดแม่ห้อยเงินใต้เจ้าคณะตำบลเชิญพ่อภัยรัตน์ธาตุอินจังขหบดีฐานะบดีเราเข้าที่หลวงพ่อแม่ห้อยเงินใต้เจ้าคณะตำบลแถวด้านหลังนะครับต่อไปเรียงตามลำดับแถวด้านหน้าด้วยความเคารพจะได้ขอเรียนเชิญท่านนายกประยูนตริโยเรียงตามลำดับเลยนะครับเข้ามาประเคนถวายอาจารย์สุมาลีสุกันธาเดี๋ยวเชิญตามลำดับเลยนะครับ
กำนันองค์อาจขันใจพ่อกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่ท่านผอ.สกร.ดอยสะเก็ดเชิญท่านผอ.รพสต.บ้านห้วยบ่อทองอาจารย์คณิตธนูธรรมเจริญผอ.โรงเรียนปังงิ้วผอ.โรงเรียนบ้านเหล่าแม่แตงนายกอบต.เมืองกายผอ.รพสต.บ้านสันทรายแม่ห้อยเงินเชิญท่านอดีตพ่อกำนันสมิงทาอินอดีตพ่อกำนันสวัสดิ์ทาวันนะอาจารย์สรศักดิ์ลิขิตตระกูลรุ่งและเชิญอาจารย์จุมพลชัยมงคลพ่อหลวงวิสิตพ่อหลวงบ้านบวกขอนเวียงปะเป้าพ่อหลวงบ้านแม่ห้องไคร้บ้านเฮาหมู่8พ่อหลวงบ้านเหล่าแม่แตงเดี๋ยวเชิญนะครับเด้อนายกสว่างเรียบร้อยนะครับด้านหลังท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตื้อของดอยสะเก็ดตื้อของเวียงปะเป้าถ้ามานะครับเด้อพ่อหลวงบ้านอาจจะประกาศบ่ครบแม่แตงเด้อพ่อหลวงผู้ช่วยสารวัตรแพทย์สอทอของแม่แตงของเวียงปะเป้าแม่เจดีแม่โป่งแม่ห้อยเงินแล้วก็แม่แตงบ้านเหล่าเมืองกายนะครับคณะกรรมการโรงเรียนนะครับของโรงเรียนของตำบลทุกส่วนเลยเนอะไปช่วยกันเกณฑ์ถวายให้เรียบร้อยนะครับพ่อหลวงในเขตตำบลแม่โป่งไม่ค่อยเงินเลยนะครับเนอะท่านผู้ใหญ่บ้านของแต่ละบ้านพ่อจ่ายเข้าไปทางในสุภาพบุรุษท่านผู้ใหญ่บ้านของเขตตำบลแม่โป่งไม่ค่อยเงินผู้ใหญ่บ้านเขตบ้านสหกรณ์ตำบลสหกรณ์แม่ออนใกล้เคียงของตำบลด้วยนะครับผู้นำของแม่ออนตัวผู้นำของแม่แตงผู้นำของปะเมียงเทพเสด็จวันนี้มากันหลายท่านเข้าเกณฑ์เลยนะครับเวลามีน้อยศรัทธาเข้าเกณฑ์ได้เลยน้อมนำถวายให้ครบเลยครับแถวด้านหน้าครบพร้อมเข้าแถว2ด้านหลังเลยนะครับวันนี้ครูบาสังฆะมีหลาย60 กว่ารูปมาประเคนคือพร้อมขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพท่านร้อยตำรวจโทวีรวัฒน์บุญหมื่นประเคนด้วยนะครับสุภาพบุรุษเข้าแถว2ได้ง่ายเข้าไปแถวหลังได้เลยช่วยกันเกณฑ์ถวายผู้นำในองค์กรต่างๆบ้านเฮาตำบลแม่โป่งตำบลใกล้เคียงวันนี้มาหลายตำบลเพราะว่าหลวงพ่อพระครูชนไปพัฒนาไว้หลายอำเภอเป็นนำกินนำตาลไว้หลายที่นะวันนี้ได้มาแสดงออกซึ่งมุทิตาสักการะต่อหลวงพ่อไปมุทิตาไปนำกินนำตาลไปพัฒนาไปเป็นต้นความคิดไปนำสถานหลายที่บวรบ้านวัดโรงเรียนราชการไปนำตาลผ้าป่าไปนำพัฒนาอาคารนำสร้างประโยชน์โสธิผลไว้หลายอย่างนะครับเเกณฑ์ถวายให้ครบพ่อมาเฮมามอบปฏิกละพ่ออาจารย์ว่าไม่เอาใครมานั่งไปมอบปฏิกละครบพร้อมนะครับต่อจากนี้ไปหลวงพ่อท่านพระครูมงคลศิลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดจะได้กล่าวสัมโมทนีกถาและจะได้นำพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นลำดับต่อไปก้าวขอกราบพระธนาครับขอถวายความเคารพนับถือหลวงพ่อพระครูวินิจศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อท่านพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดหลวงพ่อท่านพระครูอดุลยานประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงและหลวงพ่อท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงท่านพระครูหิรันสุภธาดาเจ้าคณะตำบลแม่ปงแม่ห้อยเงินและหลวงพ่อปฏิภาณธนธรรมทินเจ้าวาดวัด
พระธาตุจอมพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ของไข่พระเทรานุเถระทุกรูปทุกองค์ตลอดถึงคุณโยมจักรินทร์สิรินทรภูมิในอำเภอดอยสะเก็ดโยมพันตำรวจเอกธงชัยกนิกาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอดอยสะเก็ดคุณโยมประยูนตริโยนายกเทศมนตรีตำบลแม่ป่งแล้วก็คุณโยมสว่างจันเที่ยงนายกตำบลเทพเสด็จคุณโยมอาจารย์สุมารีสุกันธาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอดอยสะเก็ดทานบดีศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันนี้เขาได้มาแสดงโมทิตาจิตท่านพระครูชนทานพิทักษ์พระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกมาหลายที่หลายทางเท่าที่ท่านพระครูเพิ่นได้ไปบริหารจัดการเกี่ยวกับศาสนาพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาในวันนี้มานึกถึงคุณงามความดีหัวใจเจ้าอาวาสท่านพระครูพิทักษ์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้ประพฤติว่าได้ปฏิบัติธรรมทำตนให้เป็นที่รักหัวใจเจ้าอาวาสตามที่เขาได้รับทราบได้รับรู้ลักษณะของผู้ที่รักษาคุณธรรมนำตนปฏิบัติท่านพระครูนั่นเป็นคนที่รักบ้านเหมือนกับวัดรักวัดเหมือนกับบ้านช่วยบริหารกิจการคณะสงฆ์ในส่วนชุมชนของบ้านของจองนอกจากนั้นเพิ่นก็ฮักงานเหมือนกับชีวิตเอาใจใส่ในกิจการงานบ่บกพร่องนอกจากนั้นท่านก็ฮักลูกศิษย์ลูกหาก็เหมือนกับลูกหลานของตัวเก่านอกจากนั้นฮักศรัทธาเจ้าบ้านเหมือนกับญาติที่พี่น้องและก็ประการที่5ฮักเพื่อนข้างฟ้องเหมือนกับฮักตัวเองจึงเป็นที่มาของการได้รับยกย่องทางคณะสงฆ์ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพูดถึงเรื่องค่าของยศดีๆนั้นมันมี5ประการด้วยกันที่อย่างพ้องก็ประกอบไปด้วยอิสริยศความเป็นใหญ่ยิ่งได้แก่ยศที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้สูงกว่าเช่นทหารตำรวจผู้ใหญ่บ้านกำนันพระเจ้าพระสงฆ์เป็นต้นประการที่2เกียรติยศยิ่งด้วยชื่อเสียงเกียรติคุณหรือคุณงามความดีที่เขาได้สะสมมาอบรมมาจนสังคมยอมรับและการยกย่องและยศประการที่3บริวารยศยิ่งด้วยพวกพ้องบริวารเกิดขึ้นได้เพราะว่าการหลั่งน้ำจิตน้ำใจคือแก่ผู้น้อยท่านจึงได้กล่าวว่าบริวารมาเพราะน้ำใจมีบริวารหนีเพราะน้ำใจลดบริวารหมดก็เพราะว่าน้ำใจแห้งนอกจากนั้นบริวารยศที่ได้กล่าวมานี้เป็นยศในส่วนที่ดีส่วนแถมยศหนึ่งบ่ควรจะมีบ่ควรจะสร้างได้แก่ทรยศได้แก่การหักล่างหักหลัง
ต่อผู้ที่มีอุปการะคุณต่อศิษย์เนรคุณต่ออาจารย์ผู้น้อยเนรคุณผู้ใหญ่ลูกน้องเนรคุณเจ้านายอายศอันนี้บางคนจะมีบางคนจะสร้างและยศแห่งประการหนึ่งอัปยศก็คือมดดีก่อสิ่งที่เลวร้ายให้เกิดขึ้นที่เปิ้นกล่าวไว้ว่าความเลวความซามความที่น่าอดสูลูกฆ่าป่อฆ่าลูกผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวเปิดฟ้องตอนนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นยศเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้กับตัวเขาที่ได้สะสมมาเพราะฉะนั้นในวันนี้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็ได้รับยกย่องสรรเสริญได้ยศมาเป็นผู้ช่วยพระอารามได้ยศคือได้ยศชั้นเอกวัดราชเทียบเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวงตอนนี้เป็นต้นในวันนี้เอาท่านทั้งหลายทั้งฝ่ายของสมณะทั้งฝ่ายของคฤหัสถ์ก็ได้มาร่วมยกย่องมาร่วมแสดงมุทิตาจิตในนามพระเจ้าประสงค์ทางส่วนต่างอำเภอในอำเภอดอยสะเก็ดก็ดีขออนุโมทนาสาธุมาแสดงความยินดีมุทิตาจิตตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มีกุศลเจตนาอันดีมามุทิตาจิตในวันนี้ขอให้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์จงเป็นผู้ที่มีความสุขมีความเจริญในบวรพุทธศาสนาคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบธรรมขอความนึกที่ปรารถนานั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จและจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการคืออายุวันนะสุขภระเหมือนกันทุกผู้ทุกท่านโดยเถิดยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโททินังเปตานังอุปกปติอิชิตังบดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวันตุอันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวันตุอันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวันตุอันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวันสิเลสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลังอัตตารั
สุขิโตโมพุทธัสสะสะเนอะโรโกสุขิโตจิสังอาสัพเพหิยะติปิโสอัตถรัตโธวิลุนโหพุทธัสสะสะเนอะโรโกสุขิโตโหหิสังอาสัพเพหิยะติปิสัพพมังคลังลังขันตุสัพพเทวสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังลังลังขันตุสัพพเทวสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาทิภวันตุเตตามิพันเตสัพพังอปัลลาทังคัมมะธรรมเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัปปังสามินากตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูฮิรัญสุภธดาเจ้าคณะตำบลกับหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงพ่อพระครูอดุลยานประยุทธ์ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ขอขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปขอบคุณพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่มีส่วนร่วมที่เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆณโอกาสนี้ตัวขออนุโมทนานิมนต์ครูบาจันติบชยันโตกำนะครับเนอจะได้พรมน้ำมนต์ศรัทธานะครับจะยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทาโนเอวังทวังวิจัยโยโหวิจัยยัตจยามังกาเลกปัลลาจิตาปัลลังแกทวิปกพันเลอภิเศกเกสัพพพุทธานังกัปปะโตปโมดสุนักขัดตังสุมังกะลังสุมปัมภาตังสุงดเตตังโนสุมุตโตจัสุยิตังพระมจารีสุปาตกินังกัมมังวาจากัมมังปะตักกินังปะตักกินังกัมมังปานิติเตปะตักกินาปะตักกินานิกัตวานตัตเถปะตักกิเนสาธุนิมนต์พระสังฆเจ้าฉันเพนปื้นโพงหลวงวัดแม่หองไคดุริยะนนทีธนรัตน์ศิลป์ขึ้นสมโพธิเฉลิมฉลองนะครับวันนี้จะฟ้อนก็ฟ้อนจะรำก็รำคณะแห่จ้างซอสมโพธิได้เลยขอบพระคุณท่านนายอำเภอได้รับประทานอาหารกลางวันท่านจักรินทร์ศิรินทรภูมิจะได้รับประทานอาหารกลางวันท่านธงชัยและคณะเชิญที่ใต้กุฏิสงฆ์นะครับศรัทธาญาติโยมเปิดโรงทานกินข้าวตอนเปิดโรงทานนะครับบัดนี้ระวังคึกหันนะครับคึกหันคลองทุกรูปคึกหน้าหันนะครับระวังคึกที่ขึ้นหน้าพระเจ้านี่
นิมนต์คณะสงฆ์ฉันเพลนะครับคณะสงฆ์ฉันเพลปื้นกุฏิขอบคุณศรัทธาญาติโยมขโยมโชเฟอร์คนขับรถรับทายทานที่ในศาลาใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณอาจารย์สุมาลีด้วยความเคารพขอบคุณด้วยความเคารพนะครับขอบคุณท่านธงชัยขอบคุณท่านจักรินทร์ท่านนายอำเภอพวกเราวันนี้สมบูรณ์แบบทุกประการขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปเมตตาขอบคุณศรัทธาทุกท่านพระสงฆ์องค์เนรที่ได้ช่วยกันปฏิบัติงานขอบคุณโรงทานขอบคุณอาหารเครื่องดื่มขอบคุณท่านนายกสว่างจันเที่ยงขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมวันนี้ขาดตกปกพ่องประการใดต้องขอสู่มาภัยมาณโอกาสนี้โดยแล้วก็เดินทางวันนี้ฉลองสมโภชฟังปิกเนอร์ฟังซอฟังแห่พอการแสดงก่อนวัดวาอารามจะตานหัววัดมุทิตาใครจะถวายของขวัญถวายปัจจัยหลวงพ่อเต็มที่ถวายได้ตลอดทั้งบ่ายใครจะถวายของขวัญถวายปัจจัยมุทิตาสักการะที่ซุ้มได้ตลอดวันนะครับวันนี้สามารถมาถวายได้ศรัทธากินข้าวตอนก่อนเรียบร้อยทุกประการนะครับเชิญทุกท่านไปกินข้าวพื้นโฮงก่อนเนาะกินข้าวพื้นโฮงก็ได้โฮงทานก็มีเปิดโฮงทานแล้วประเด็นนี้เปิดโฮงทานแล้วนิมนต์นะครับเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดเสียงซึ่งวันนี้เราท่านทั้งหลายจะมีคนพอทั่วโลกถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตโดยถ่ายทอดสถานีวิทยุโดยขอเชิญไปกินข้าวกินน้ำนิมนต์เนรไปฉันเพลนะครับพื้นกุฏินิมนต์สามเณรทุกรูปไปฉันเพลพื้นกุฏินะครับศรัทธาเขาก็ตามสะดวกมีโฮงทานหลายอันหลายอย่างจะกินอันใดจะเอาอันใดก็ได้กินเฮืออิ่มนี่ฟังเอาเมื่อกินเฮืออิ่มนี่ก่อนฟังเอาเมื่อฮะนุโมทนาขอบคุณพี่น้องเมืองฝางอันนี้ซาใบเมี่ยงมาจากหลายที่หลายทางป่าเมี่ยงวันตกมีป่าเมี่ยงวันออกมีส้มเมืองฝางกำลังหาลูกจอมตองมาเจ้านี่ ส้มเมืองฝางให้ใครจะเอาส้มมาทางเฮซอกกินข้าวกินน้ำกันเนาะโฮงทานก็ได้พื้นโฮงก็ได้ ไอศครีมมีจังเพศซาลาเปาโฮงเฮียนแม่ห้อยเงินไอศครีมโฮงเฮียนเทพเสด็จวิทยาข
ข้าวมันปิ้งรอพอสตอบ้านสันทรายหมดนึ่งเหลือกกระน้ำสมุนไพรของปหลวงพิมพ์วัดเจอเนอร์จังเฮกมีอาหารการกินมีนักตังไปทานแล้วเอาอาหารมากินจะไปได้เนอร์ตั้งหน้าโฮงไปตั้งในเพ่มีหลายโต๊ะอยู่เนอะสถานที่ไม่ได้มาโฮงเพ่เนอะตั้งในเพ่มีหลายโต๊ะอยู่